แล้วทำไมต้องรู้ลมหายใจเพราะพระศาสดาเองก็ใช้ลมหายใจพระองค์ตรัสเองว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายหากพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซร้อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดีดังนั้นพระผู้มีพระภาคมอบพระนามของพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีอันนี้คือพระองค์เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตเรียกว่าเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลแล้วก็ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้มากมายอานาปานสติทำยังไงพระองค์ก็สอนภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออกนี่ทำอย่างนี้หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ตลอดที่ลมหายใจจะยาวก็ตามจะสั้นก็ตามพระองค์บอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ขณะที่โยมเอาใจมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเนี่ยชื่อว่าเราเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้วชื่อว่าเรามีสัมปชัญญะแล้วเรามีสติแล้วเรานำความไม่ยินดีหรือความยินดีในโลกออกได้แล้วเราเป็นผู้อยู่อุเบกขาแล้วอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันแล้วมีสติสัมปชัญญะแล้วนี่ง่ายที่สุดเลยการทำความเพียรทำแค่นี้รู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าปรารภความเพียรแล้วขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าอะไรชื่อว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์อย่างที่ประธานในงานกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์เป็นยังไงเราสำรวมใจอยู่กับกายอานาปานสติถูกเรียกอย่างว่ากายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายการเอาจิตอยู่กับกายจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ไม่ประมาทเรียกว่าเรากำลังสังวรสำรวมอินทรีย์ไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยฟุ้งไปนะฟุ้งไปในอารมณ์เดี๋ยวมันไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้สุขบ้างทุกข์บ้างชีวิตเลยมีความทุกข์สัตว์ทั้งหลายเลยเป็นไปตามอารมณ์นั่นแหละคือกรรมและกรรมนั่นแหละคือภพเรากำลังสร้างภพอยู่ตลอดเวลาเรากำลังสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาเพราะพระองค์บอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณทุกครั้งที่เราคิดนั่นคืออารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้วและตรงนั้นเป็นที่ตั้งวิญญาณเป็นภพเป็นที่เกิดและตรงนั้นคือมีกรรมแล้วดังนั้นเราต้องการมาสร้างกรรมดีเราต้องการมาสร้างกรรมดีเราสร้างกรรมทั้งดีทั้งชั่วกรรมดีที่แท้จริงคืออะไรกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงพระองค์บอกว่ากองกุศลที่แท้จริงคือทราบไหมสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่เนี่ยถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ
ดังนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเท่ากับเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ขณะที่เรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่คือเราอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงดังนั้นอยากสร้างบุญสร้างกุศลง่ายสุดเลยกลับมาอยู่กับกองกุศลคือลมหายใจเข้าลมหายใจออกชื่อว่าปรารภความเพียรด้วยชื่อว่าสังวรสำรวมอินทรีย์ด้วยชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทด้วยเห็นนะได้ครบเลยชื่อว่าเป็นผู้อยู่กับปัจจุบันเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตอยู่กับปัจจุบันนะทำปัจจุบันให้ดีดังนั้นถ้าปัจจุบันดีมีแต่กุศลจิตมีแต่กุศลวาจาเป็นอกุศลไม่ได้กายก็เป็นอกุศลไม่ได้นะนี่พระองค์จึงให้เราคุมใจทีนี้ใจเราเนี่ยเราก็มีเรียกอะไรเรียกจิตบ้างเรียกมโนบ้างเรียกวิญญาณบ้างไอ้สามตัวนี้มันต่างกันยังไงสามตัวเนี่ยเหมือนกันนะจิตมโนวิญญาณเนี่ยอันเดียวกันนะพระองค์อธิบายด้วยลำแสงนะแสงของดวงอาทิตย์หรือเหมือนกับอันนี้ส่องไปโยมเห็นสีเขียวไหมเห็นกันไหมนี่สีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวดับไปสีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวมีเพราะอะไรโยมเพราะมันมีลำแสงใช่ไหมมีลำแสงนี้ต้องชนใช่ไหมถ้าเอากระดาษไปอย่างนี้มีเขียวไหมไม่มีลงมาชนปุ๊บมีสีเขียวเนี่ยพระเจ้าเรียกรัศมีหรือเปรียบเหมือนวิญญาณแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งส่วนลำแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนใจมโนใจมีอาการโน้มไปเปรียบเหมือนแสงที่กำลังพุ่งไปแล้วกระทบกับฉากการกระทบเรียกผัสสะหรือสัมผัสทางตาสัมผัสทางหูสัมผัสทางจมูกลิ้นกายและใจต้องมีใจไปสู่คลองแห่งจักขุการรู้แจ้งทางตาจึงเกิดขึ้นได้บอกกับพระสารีบุตรถ้าตาดีรูปมีแต่ใจไม่มาสู่คลองแห่งจักขุการเห็นจะเกิดขึ้นได้ไหมพระสารีบุตรบอกไม่ได้ผัสสะทุกครั้งต้องมี3องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเสียผัสสะมีไม่ได้วิญญาณมีลูกตามีแต่รูปไม่มีการรู้แจ้งทางรูปเกิดไม่ได้รูปมีใจมีแต่ตาบอดนะตาเสียการเห็นเกิดขึ้นไม่ได้องค์ประกอบของสัมผัสทุกครั้งต้องมี3เสมอองค์ประกอบทางใจต้องมี1มีลำแสง2มีฉากคือธรรมังหรือนามธรรม3มีรัศมีคือมโนวิญญาณแสงสีเขียวนี้เป็นสีเขียวเพราะลำแสงเป็นสีเขียวของลำแสงที่มันประกายออกไปเรียกรัศมีบาลีใช้คำรัศมีนะซึ่งรัศมีนี้จะไม่มีถ้าไม่มีฉากตัวฉากถูกแบ่งเป็น4ที่ตั้งของรัศมีหรือที่ตั้งของวิญญาณที่ตั้งของวิญญาณมี2นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็น3นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็น4นัยยะที่แบ่งเป็น3พระพุทธเจ้าจะอธิบายอย่างนี้พระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกสุริเยนะแสงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกถามสาวกว่ารอยแดดเนี่ยคือรัศมีของแสงเนี่ยจะปรากฏณที่ไหนสาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าค่ะพระองค์ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไปปรากฏที่ดินพระเจ้าค่ะพระองค์บ่งบอกสาวกว่าถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าค่ะถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไม่ปรากฏคือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏโยมเคยเห็นรอยแดดบนผิวน้ำใช่ไหมนั่นน่ะรัศมีไปตั้งบนผิวน้ำเห็นนะพระเจ้าละเอียด
รัศมีเคยตั้งที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพอฝาเรือนไม่มีแสงแดดก็พุ่งลงมาสู่ดินนะเหมือนกับอย่างเงี้ยถ้าเกิดอันนี้เป็นเหมือนฝาเรือนพอฝาเรือนไม่มีปุ๊บมันไปปรากฏที่ดินดินไม่มีไปปรากฏที่น้ำนะถ้าไม่มีฉากรัศมีหรือรอยแดดก็ไม่มีอันนี้คืออุปมาแห่งวิญญาณวิญญาณเรียกอย่างนี้ดังนั้นขณะที่ลำแสงพุ่งมาเนี่ยถูกเรียกว่าใจขณะที่มีการชนแล้วเกิดประกายคืออาการรับรู้เรียกวิญญาณวิญญาณจึงแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งและกิริยาที่รู้แจ้งนี้ผูกติดกับอารมณ์ต่อไปเหมือนกับเรากำลังหลุดไปคิดแล้วเราคิดต่อนั่นน่ะผูกติดอารมณ์แล้วอันนั้นเรียกจิตซึ่งหมายถึงจิตเนี่ยกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินความเพลินคือนันทิพระองค์เรียกธรรมราคะธรรมนันทิราคะคือกำหนัดด้วยความพอใจนันทิคือความเพลินดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจอยู่สักพักหนึ่งมันก็เลยหลุดไปคิดแล้วเราก็เพลินไปพอรู้ตัวสักพักหนึ่งต้องกลับมาอยู่ที่ลมเราก็ดึงกลับมาลมอีกความคิดนามธรรมก็ดับลมก็เกิดซึ่งลมคือรูปเกิดนามดับอยู่กับลมสักพักหนึ่งเลี้ยงไปได้แป๊บเดียวจิตดับอีกแล้วจิตก็เกิดใหม่ไปเกิดที่นามอีกคิดต่ออีกนี่ที่ตั้งของวิญญาณจึงมี3หรือมี4เวลา4พระพุทธเจ้าเชื่อมไปอย่างนี้พระองค์เชื่อมไปสู่เรื่องของที่ตั้งวิญญาณ4ที่ตั้งวิญญาณ4คืออะไรมีอยู่ในกายเราทั้งหมดพระองค์บอกว่ารูปเป็นหนึ่งในที่ตั้งของวิญญาณรูปคือร่างกายที่นั่งอยู่นี้จากนั้นเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่นี้เคยมีสุขไหมเคยมีทุกข์ไหมเฉยๆมีไหมมีเรียกเวทนามีความจำได้หมายรู้ในอดีตบ้างไหมมีคิดปรุงไปในอนาคตบ้างไหมมีเรียกสังขารอดีตเรียกสัญญาเห็นนะ4ตัวนี้เรียกว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโยที่ตั้งวิญญาณ4พระองค์เรียกจัตตโสคือ4วิญญาณัตถิติคือที่ตั้งวิญญาณ4เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตมันจะหลุดไป4ที่เนี่ยถ้าไม่อยู่ที่กายก็ไปคิดอดีตไปคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมันจะวนอยู่แค่นี้นี่คือที่ไปของวิญญาณแต่วิญญาณเนี่ยเป็นผู้ที่วิ่งไปหรือเปล่าไม่ใช่อีกวิญญาณจะดับแล้ววิญญาณจะเกิดขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยนะวิญญาณดวงที่รู้ลมเนี่ยจะดับแล้ววิญญาณดวงใหม่จะเกิดเวลาวิญญาณดวงใหม่เกิดมันจะเกิดเป็นมโนก่อนแล้วถึงจะเป็นวิญญาณเหมือนอย่างนี้เลยสีเขียวมีนะเสร็จแล้วสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยหายไปแล้วไปเกิดสีเขียวที่กระดาษแผ่นล่างสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยไม่ได้วิ่งเป็นแผ่นไปแปะข้างล่างถูกต้องไหมแต่สีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยมันดับไปก่อนแล้วมันไปเป็นลำแสงใหม่แล้วก็ไปเกิดสีเขียวใหม่ตรงนี้การเกาะลำแสงใหม่เนี่ยคือไปสร้างมโนใหม่ก่อนแต่นั้นจะเป็นวิญญาณได้ต้องเกิดมโนก่อนเกิดใจก่อนแล้วถึงมีการกระทบแล้วเป็นวิญญาณแล้วถึงผูกติดอารมณ์ไปเรียกว่าเป็นจิตดังนั้นที่ตั้งวิญญาณจะมี4ที่รูปเวทนาสัญญาสังขารซึ่งอยู่ในเราทั้งหมดเลยพวกเรามีธรรมชาตินี้ทั้งหมดที่ตั้งวิญญาณ4นี้เป็นภพเป็นที่เกิดของสัตว์พระองค์เปรียบเหมือนดินและดินนี้พระองค์ก็ขยายออกไปว่าดินนี้มี3แบบคือดินเลวดินปานกลางดินดีซึ่งเปรียบเหมือนภพ3นะก็คือในพระสูตรนี้ในพระสูตรนี้เราก็จะเชื่อมพระสูตรนี้เข้ากับอีกพระสูตรหนึ่ง
คือพระสูตรนี้เข้ากับพระสูตรนี้อันนี้จะพูดเรื่องของกรรมไปสู่คำว่าภพนะอันนี้พูดเรื่องที่ตั้งวิญญาณที่ตั้งวิญญาณนั้นที่ตั้งวิญญาณมี4หรือแตกเป็น3ผืนนาเลวปานกลางดีลำแสงถูกปรับเป็นเมล็ดพืชเมล็ดพืชคือวิญญาณปลิวไปตั้งบนผืนนาและนี่คือกรรมพระองค์บอกกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคืออย่างในพืชอวิชชานิวรนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูกพันธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามภพเกิดขึ้นภพใหม่ต่อไปอันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วและพระองค์เนี่ยก็โยงมาสู่การนึกคิดของเราเมื่อกี้อาตมาอธิบายถึงลำแสงซึ่งแสดงการเกิดขึ้นของวิญญาณก็คือต้องเป็นมโนก่อนแล้วเป็นวิญญาณแล้วก็เป็นจิตนะแล้ววิญญาณเนี่ยก็ตั้งอยู่ใน4ธาตุนี้นะ4ธาตุนี้ถูกแตกเป็น3ผืนนาเลวปานกลางดีนะ3ผืนนานี้ก็คือกามภพรูปภพอรูปภพภพถูกแตกออกมาเป็นแต่ละภพกามภพจะถูกแยกมาเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดานี้เป็นเทวดากามภพแล้วก็เป็นเทวดารูปภพพวกนี้ผืนนาปานกลางเทวดาอารูปนี่คือผืนนาดีนะ2อันนี้ต้องทำสมาธิได้นะต้องได้สมาธิถ้าไม่ได้สมาธิไปเป็นเทวดา2กลุ่มไม่ได้และทั้งหมดผืนนาทั้งหมดกลับมาอยู่ที่มนุษย์คนหนึ่งกำลังทำอะไรกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเป็นที่ตั้งของวิญญาณทุกครั้งที่คิดนึกเรื่องใดและนั่นคือกำลังสร้างภพหรือกำลังสร้างกรรมขึ้นมาดังนั้นกรรมก็คือตัวอารมณ์ของเรานั่นเองภพก็คืออารมณ์ของเราอารมณ์ดีคือกรรมดีอารมณ์ชั่วคือกรรมชั่วดีชั่วแบ่งกันที่ตรงไหนแบ่งกันอย่างละ10ฆ่าสัตว์ไหมลักทรัพย์ไหมประพฤติผิดในกามไหมพูดโกหกไหมพูดยุยงให้คนแตกกันไหมพูดคำหยาบไหมพูดเพ้อเจ้อไหมโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่ามีพยาบาทไหมมีมิจฉาทิฏฐิไหมโยมจะฆ่าสัตว์คิดก่อนไหมคิดโยมจะขโมยคิดก่อนไหมคิดจะโกหกคิดก่อนไหมคิดเห็นนะจะกินเหล้าคิดก่อนไหมคิดเห็นนะต้องหยุดความคิดนะดังนั้นความคิดอกุศลเกิดขึ้นต้องเป็นยังไงทิ้งละนันทิอย่าเพลินสำรวมอินทรีย์รู้ลมหายใจเข้าไว้ชีวิตจะดีขึ้นนะก็จะไม่ไปกินเหล้านะไม่เมาไม่ขาดสตินะก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจฝึกสำรวมใจอย่างเดียวทำบ่อยๆแล้วเป็นยังไงเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นนิสัยนิสัยฝั่งดีเรียกอะไรอุปนิสัยแต่ถ้าเราปล่อยให้นิสัยฝั่งเลวเกิดขึ้นฆ่าสัตว์เราก็ทำลักทรัพย์เราก็ทำประพฤติผิดในกามเราก็ทำอันนี้เป็นเกิดเป็นนิสัยแต่เป็นฝั่งอกุศลเรียกว่าอนุสัยนิสัยฝั่งเลวแต่ถ้านิสัยฝั่งดีเราฝึกใหม่รู้ลมหายใจเข้าไว้เจริญสติปัฏฐาน4เข้าไว้เป็นอุปนิสัยนะอุปนิสัยคือกุศลมูลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏอนุสัยนิสัยฝั่งเลวเรียกอกุศลมูลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้กุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเกิดขึ้นในปัจจุบันสิ่งนี้แก้ไขได้แก้ได้ด้วยอานาปานสติ
อานาปานสติอย่างเดียวดับอกุศลได้ทุกชนิดพระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไประงับไปตามควรแก่ฐานะอานาปานสติอย่างเดียวนั้นทำแล้วได้ถึงอรหัตผลได้ถึงมรรคผลนิพพานเลยสามารถทำได้ทุกอิริยาบถเดินก็ทำได้เพราะเวลาเดินโยมก็หายใจใช่ไหมเวลายืนโยมหายใจไหมหายใจเวลานั่งหายใจไหมหายใจเวลานอนหายใจไหมหายใจดังนั้นภาวนาได้ทุกที่ทีนี้ลองกลับไปดูภพที่พระองค์แตกออกมาเป็นรูปธรรมเป็นการได้อัตภาพในกามภพเนี่ยจะถูกแยกเป็น5คติกามภพถูกแยกเป็น5คติคืออะไรคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพทำอะไรแล้วได้ก้อนนี้ทำอะไรแล้วจะได้ก้อนนี้2ก้อนใหญ่ๆพระองค์เอากุศลกรรมบท10มาเป็นตัววัดกุศลกรรมบท10ถ้าเธอทำกุศลกรรมบท10นะอัตภาพ2อย่างนี้จะได้คือมนุษย์และเทวดาอันนี้ต้องกุศลกรรมบท10ถ้าโยมทำอกุศลกรรมบท10คติ3อย่างจะเกิดขึ้นนะคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเพราะอารมณ์โยมเป็นผืนนาเลวฝั่งอกุศลนะอันนี้ถ้าโยมอยากไปเกิดโยมต้องสร้างอกุศล10อย่างนะเลือกเอาได้เลยอยากลงทุกขติก็สร้าง10อย่างนี้นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยจึงปรากฏเพราะอกุศลกรรมบท10นี่พระเจ้าตรัสไว้ดังนั้นถ้าอยากเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสร้างกุศลกรรมบท10หรืออีกนัยยะหนึ่งพระองค์แบ่งเป็นอะไรพระองค์แบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนานะแบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุ3นะทานให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาพระเจ้าบอกว่าให้ทานนิดหน่อยให้ทานนิดหน่อยให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์นี่ทำ2อันนี้ต้องทำ2อันนะทั้งทานและศีลถ้าให้ทานพอประมาณนะให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ส่วนดีอันนี้ส่วนชั่วรักษาให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นเทวดากามภพตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปารณิมิตาวสวัตติถ้าให้ทานเป็นอติเลกมากขึ้นไปอีกรักษาศีลเป็นอติเลกต้องทำคู่กันนะ2อย่าง จะมาเกิดเป็นเทวดาในชั้นกามภพเป็นราชาของเทวดาในชั้นกามภพพวกเท้าสักกะเทวราชพวกนี้ราชาของชั้นดาวดึงส์พวกนี้ให้ทานอติเรกรักษาศีลอติเรกแต่เขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยพวกนี้ไม่ภาวนาเทวดากามภพทำแค่2อย่างทานกับศีลแต่ถ้าโยมไม่รักษาศีลให้ทานอย่างเดียวได้อะไรพระองค์บอกว่าจะมาเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานทีนี้เราเลือกเกิดได้ละเพราะโยมรู้เหตุปัจจัยของการมาเกิดในภพนั้นๆดังนั้นจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเลือกเกิดได้ถ้าโยมมีสุตตะของตถาคตเพราะโยมจะรู้ว่าสร้างเหตุอันนี้ไปเกิดตรงนี้สร้างเหตุตรงนี้มาเกิดตรงนี้แล้วเราก็สร้างเหตุเอาเพราะเหตุเราสร้างได้ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ
รมที่เกิดแต่เหตุพระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมที่เกิดแต่เหตุเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปตัวเนี้ยเรียกอิทัปปัจจยตานี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิดนี้ไม่มีนี้ไม่มีนี้ดับนี้ดับเรารู้เหตุเกิดแล้วว่าเราจะไปภพภูมิไหนเราก็เลือกเอาทีนี้การอยู่กับลมหายใจเป็นกองกุศลที่แท้จริงจิตจะมีแต่กองกุศลถ้าอยากดับอกุศลเมื่อใดอยากสร้างบุญบารมีให้มากเมื่อใดอยู่กับลมหายใจและพออยู่บ่อยๆจะเกิดเป็นนิสัยเวลาตายจิตก็จะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจจิตอยู่กับลมได้จิตอยู่กับกายได้นะชื่อว่ามีกายคตาสติถ้าอยู่ได้จนกระทั่งตายพระองค์ยืนยันว่าเธอจะได้อมตะคือความไม่ตายจะได้อมตะคือความไม่ตายพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าเธอไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอจะไม่ลืมอมตะคือจะได้อมตะชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะกายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วนั้นถ้าโยมซ่องเสพกายคตาสติชื่อว่าซ่องเสพอมตะและตัวนี้เป็นตัวคุ้มครองโยมที่แท้จริงไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆที่จะคุ้มครองเราได้เพราะว่าสุขทุกข์หรือกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีใครบันดาลไม่มีเทพมารพรหมใดๆบันดาลให้เราดีเราเลวได้นอกจากกายกรรมวจีกรรมของเราเองนะดังนั้นโยมต้องรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องว่าเราจะดีจะเลวอนาคตเราจะดีเลวนั้นขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับกายกรรมกรรมทางกายวจีกรรมกรรมทางวาจาและมโนกรรมกรรมทางใจอย่าไปสร้างเหตุผิดไปวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานกันใหญ่เลยใช่ไหมแล้วก็คิดว่าสิ่งนั้นบันดาลได้แล้วเราก็ไปขอให้เป็นอย่างนี้ขอให้ฉันร่ำรวยขอให้ฉันได้ยศได้ตำแหน่งถูกลอตเตอรี่นั่นโน่นนี่เป็นไปได้ไหมพระเจ้าบอกไม่ได้พระเจ้าบอกเธอกำลังเข้าใจผิดเธอกำลังมีมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดเพราะสิ่งที่บันดาลคือกรรมของโยมเองสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้าโยมถูกพระเจ้าก็ผิดใช่ไหมพระเจ้าพูดผิดทันทีเลยจริงไหมแล้วพระเจ้าพูดผิดได้ไหมไม่ได้พระเจ้าพูดผิดไม่ได้พระเจ้าพูดมาแล้วเนี่ยอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ไม่มีใครติเตียนคำพระเจ้าได้เลยเพราะท่านพูดสัจจะความจริงตลอดดังนั้นขอให้เราพึ่งพาสิ่งที่ถูกต้องและจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเหมือนพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมันโยมต้องการน้ำมันแต่เอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดทรายได้น้ำมันไหมไม่ได้แต่บุรุษอีกคนหนึ่งต้องการน้ำมันเหมือนกันเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดงาได้น้ำมันไหมได้เพราะเขาสร้างเหตุถูกเห็นไหมโยมอยากเจริญรุ่งเรืองสร้างเหตุถูกรักษาศีลห้านี่ไม่ใช่ไปวิ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางได้ไอ้ที่ได้มาเพราะกรรมไม่ใช่เพราะการบนบานศาลกล่าวแล้วพอบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลได้ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกบางคนก็ไปหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์
ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สวนศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปจนจอมปลวกจนอะไรต่ออะไรนะไปกันพระศาสดาบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้เวลาบางทีโยมขับรถไปเจอต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีมีคนทิ้งสารอะไรไปโยมก็ว่ายกันบีบแตรกันใช่ไหมจำเป็นไหมไม่จำเป็นโยมลองไม่บีบแตรสิจะตายไหมนะวัดไปเลยบอกวันนี้ตายกันวันนี้ยอมตายเชื่อพระพุทธเจ้านะไม่เอาละเดี๋ยวไอ้เพื่อนข้างๆสะกิดไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันจะมีคำที่แบบแปลกๆมาให้เราหวั่นไหวนะทีนี้ในความเป็นปุถุชนเนี่ยจะหวั่นไหวแต่ถ้าโยมเนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสผิดไม่ได้ไม่งั้นพระเจ้าก็พูดผิดดังนั้นพระองค์เนี่ยไม่ให้พึ่งอะไรเลยไม่พึ่งอะไรบอกกับพระอานนท์ให้พึ่งอะไร พึ่งตนและพึ่งธรรมะนะพระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่อย่าพึ่งอะไรนะนอกจากตนเองและธรรมะโยมอาจจะคิดว่าโอ้โหดิฉันยังเลวอยู่เลยผิดศีลผิดธรรมจะพึ่งตัวเองได้อย่างไรวิธีการพึ่งตนเองของพระศาสดาคือเจริญอานาปานสติโยมรู้ลมหายใจโยมเรื่อยๆนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมการพึ่งตนพึ่งธรรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ซึ่งพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เอาใจมารู้ลมหายใจตรงนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมแล้วเข้าใจไหมนี่ดังนั้นถึงแม้เราจะยังไม่ดีอยู่แต่เราก็พึ่งตัวเราเองได้อานาปานสติพระองค์บอกว่าอานาปานสติบริบูรณ์เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ดแปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์องค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตตินั้นบริบูรณ์โยมหลุดพ้นได้เลยเพราะยังไงโยมก็ตายถูกต้องไหมทุกคนในห้องนี้ตายหมดนะพวกเราพึ่งพาคุณหมอก็ประคองเราได้พักหนึ่งและพวกเราก็ต้องตายอยู่ดีนะคุณหมอที่ช่วยประคองเราก็ต้องตายตามเราไปอยู่ดีใช่ไหมเพราะนั้นทุกคนเดินไปสู่ความตายหมดนี่ไงแต่ทุกคนเหมือนกำลังงอมืองอเท้าไม่มีใครอยากเอาชนะความตายใช่ไหมองค์ความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่ป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ไล่มาจนถึงปริญญาตรีโทเอกทำให้เราพ้นจากความตายได้ไหมไม่ได้ต้องตายอยู่ดีแต่องค์ความรู้ของพระศาสดาตรงนี้ใครรู้คนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้นี่อมตะธรรมดังนั้นบุคคลเดียวที่สอนเราเรื่องความไม่ตายคือพระพุทธเจ้าพระองค์สอนเหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตาย
อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยตรัสบอกเหตุเกิดของความตายว่าตายเกิดมาได้ยังไงและนิโรธบอกเหตุดับของความตายความตายจะดับไปได้อย่างไรความตายมีเพราะอะไรโยมเห็นกระดาษนี้มะกระดาษนี้เสื่อมได้มะเสื่อมได้เสื่อมแล้วหยุดเสื่อมมะเสื่อมได้เรื่อยๆใช่ไหมเสื่อมได้เรื่อยๆขณะที่มันเสื่อมเรื่อยๆที่สุดหมดไปมะหมดคือดับหมดหายไปถูกต้องมะตัวตนของกระดาษเมื่อกี้มีชั่วคราวใช่ไหมชั่วคราวสิ่งชั่วคราวเนี่ยต่างจากรูปเรามะรูปกายมะไม่ต่างรูปเราก็มีเกิดใช่ไหมแล้วมีดับใช่ไหมกระดาษนี้เสื่อมได้จนกระทั่งหมดไปความหมดไปของมันเนี่ยมีเพราะอะไรมีเพราะเสื่อมใช่ไหมถ้าไม่เสื่อมจะมีดับไหมถ้าไม่เสื่อมมีดับได้ไหมได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเสื่อมจึงมีดับใช่ไหมเสื่อมมาก่อนดับตามมาใช่ไหมเสื่อมจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้มีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือดับใช่ไหมฟังดีๆนะแล้วเสื่อมมีเพราะอะไรโยมเสื่อมมีเพราะอะไรเสื่อมมีเพราะเกิดเดิมมันไม่ใช่กระดาษใช่ไหมมันถูกทำให้มาเป็นกระดาษคือมีกระดาษมีการเกิดขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกระดาษเกิดกระดาษต้องเสื่อมใช่ไหมดังนั้นความเสื่อมมาจากอะไรเกิดถูกต้องไหมถ้าไม่เกิดจะมีเสื่อมไหมไม่มีโยมมีปัญญาแล้วนะเนี่ยนี้เป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสเรียกว่านิพเพธิกปัญญาใช้ได้เลยเกิดจึงเป็นเหตุของความเสื่อมใช่ไหมพระองค์เรียกเกิดคือธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุใช่ไหมเพราะมีเกิดจึงมีเสื่อมเพราะมีเสื่อมจึงมีดับใช่ไหมตัวตนที่มีขึ้นแล้วหายไปพระองค์เรียกว่าอะไรเรียกด้วยคำเดียวว่าอนัตตาพระองค์บอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงคือเสื่อมเนี่ยสิ่งนั้นเป็นทุกข์คือแตกสลายดังนั้นถ้ากระดาษเนี่ยมันไม่เที่ยงเรื่อยๆมันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเปลี่ยนเรื่อยๆที่สุดมันเป็นไงแตกสลายหมดไปไม่มีนิโรธดับสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเห็นนะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาจึงเป็นธรรมะที่เป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์เพราะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาและธรรมะที่เป็นทุกข์คือธรรมะที่เป็นอนิจจังใช่ไหมคือเสื่อมและธรรมะที่เป็นอนิจจังคือธรรมะที่มีการเกิดใช่ไหมที่มีการเกิดเสื่อมดับอนัตตาพระองค์บอกว่าถ้ารูปเป็นอัตตาคือเป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวรแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธเข้าใจไหมดังนั้นอนัตตาสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยจะต้องมีทุกขังมีอนิจจังและมีเกิดปรากฏเกิดเสื่อมดับเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นใช่ตัวเราไหมเพราะอะไรพระองค์อธิบายอย่างนี้พระเจ้าถามสาวกว่าเธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นพระเจ้าถามเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกถ้าโยมเห็นคนลากเอากิ่งไม้ไปเผาโยมรู้สึกเจ็บไหมไม่เจ็บพระเจ้าก็ถามง่ายๆว่าเป็นเพราะอะไรทำไมไม่เจ็บโยมลองตอบสิเหมือนกับสาวกไหมก็มันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราใช่ไหมนั่นแหละพระเจ้าเรียกมันว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตาไอ้กิ่งไม้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเรา3อันเนี้ยพระองค์เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะความยึดถือในความเป็นตัวตนเห็นไหมวันนี้พวกเรามาที่เนี่ยเดินมาหรือเปล่านั่งรถมาใช่ไหมใครมารถส่วนตัวบ้างเยอะมารถส่วนตัวใช่ไหม
โยมมารถส่วนตัวออกไปปุ๊บรถโยมถูกทุบเจ็บไหมเขาทุบโยมหรือเปล่าแต่ทุบของเราเห็นไหมอุปทานเกิดขึ้นไหมทุกข์เกิดใช่ไหมทุกข์เพราะอะไรเพราะรถของฉันไอ้เพื่อนเราที่ไม่ใช่รถของเพื่อนทุกข์ไหมไม่ทุกข์ไม่ใช่รถของฉันคนแจ้งความคือใครคือโยมเพราะรถของฉันใช่ไหมเพราะโยมมีฉันทราคะพระองค์บอกฉันทราคะคืออุปทานการที่โยมมีความยึดมั่นว่านี่รถของเราเนี่ยคือโยมกำลังมีฉันทะกับราคะความพอใจและพอใจอย่างยิ่งแต่ถ้ารถคนอื่นไม่เกี่ยวไม่ใช่รถของฉันไม่เดือดร้อนใช่ไหมนี่แหละเราสะพายกระเป๋ามากระเป๋าเราหายทุกข์ไหมทุกข์เวลาไปเดินห้างตาสัมผัสกระเป๋าพอใจไหมเริ่มพอใจพระเจ้าบอกผัสสะเกิดปั๊บเวทนาเกิดเห็นนะพอใจปุ๊บเนี่ยอะไรเกิดตามมาอยากได้ตัณหาความอยากตามมาใช่ไหมเห็นนะมีในตัวเราไหมมีพระองค์บอกว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาจริงไหมจริงเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาจริงไหมจริงโยมกำลังหิวมาเนี่ยได้กลิ่นอาหารมาพอใจไหมเกิดความอยากไหมอยากกินใช่ไหมผัสสะทางจมูกเกิดเวทนาเกิดตัณหาจริงไหมจริงกำลังหิวมาได้กลิ่นอุจจาระมาพอใจไหมอยากกินไหมไม่อยากเห็นไหมทำไมไม่อยากกินน่ะเพราะว่าเกิดเวทนาอันเป็นทุกข์ไม่ชอบดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์มีทั้งรสอร่อยและอาทินวะคือโทษรูปสวยรูปไม่สวยกลิ่นหอมกลิ่นไม่หอมกลิ่นหอมก็เรียกว่ารสอร่อยของรูปรสอร่อยของเสียงกลิ่นเหม็นก็อาทินวะโทษของมันในฝั่งของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เป็นฝั่งน่ารักน่าปรารถนาน่าพอใจนะเป็นที่โยนตาโยนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจพระองค์เรียกมันว่ากามคุณของกามส่วนตัวกามที่แท้จริงเกิดจากอะไรเกิดจากตากระทบรูปที่น่าพอใจแล้วเกิดการปรุงขึ้นแล้วเราพอใจในการปรุงหรือเมื่อกี้กลิ่นกระทบจมูกโยมแล้วโยมก็ปรุงขึ้นถ้าได้กินเนี้ยอร่อยแน่เลยแล้วเราพอใจในการปรุงพระเจ้าบอกนี่แหละคือตัวกามที่แท้จริงพระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นหาใช่กามไม่รูปสวยกลิ่นหอมเสียงเพราะนี่ไม่ใช่กามพระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรเหล่านี้มันก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นพระองค์เรียกมันว่ากามคุณไม่ใช่กามบุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้นแต่ร่างกายเรายังต้องเลี้ยงดูต่อไปใครก็อยากกินของอร่อยใช่ไหมแล้วเราจะไม่กินยังไงเราก็ต้องกินวิธีกินที่ถูกต้องพระเจ้าสอนยังไงข้อเดียวง่ายๆกินที่ถูกต้องทำยังไงโภชเนมัตตัญญุตากินพอดีนะโยมอยากจะกินของอร่อยก็กินไปกินพอดีถูกต้องแต่ถ้าโยมบอกว่าโอ๊ยดิฉันจะขัดเกลากิเลสจะกินแต่ของไม่อร่อยนะแต่กินเกินพอดีก็ผิดอีกดังนั้นวิธีรับประทานหรือการกินง่ายๆก็คือทานพอดีทานพอดีทำยังไงกินพอดีพระเจ้าสอนยังไงเห็นไหมพระเจ้าสอนหมดธรรมะลึกซึ้งปราณีตจนแบบธรรมะแบบชาวบ้านเลยพระองค์บอกว่าเป็นให้เธอเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยเวลากินอย่าอัดจนเต็มกระเพาะถามคุณหมอได้ว่าการมีกระเพาะให้พร่องหน่อยเนี่ย
อาหารจะย่อยง่ายใช่ไหมไม่ใช่อัดจนเต็มเห็นนะพระเจ้าเนี่ยรักษาสุขภาพเราด้วยให้เรามีสุขภาพที่ดีเวลากินเสร็จแล้วพระเจ้าให้ทำอะไรพระองค์ให้ไปเดินจงกรมอาหารจะย่อยง่ายอาพาธจะน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นานเป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกลเห็นไหมประโยชน์ในการเดินจงกรมดังนั้นเวลาอิ่มแล้วให้เราเดินออกกำลังกายเวลาเดินเรานักภาวนาเราก็เดินภาวนาไปด้วยเดินรู้ลมหายใจรู้การก้าวเดินแต่ละก้าวได้หมดเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะแล้วเห็นไหมนี่การภาวนายากไหมไม่ยากแต่เทวดากามภพเขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยดังนั้นถ้าโยมภาวนาโยมกำลังขยับชั้นเป็นอริยบุคคลแล้วเห็นนะง่ายมากดังนั้นถ้าอยากจะเป็นอริยบุคคลทำง่ายๆคือกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองชื่อว่าเรากำลังเจริญกายคตาสติชื่อว่าเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ชื่อว่าเรากำลังอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงเรากำลังสร้างกรรมดีซึ่งมีอานิสงส์มากมหาศาลทำไมเราจะต้องเป็นอริยบุคคลเราเป็นคนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอเคยสงสัยไหมบอกท่านอาจารย์มาสอนนิพพานทำไมนะเอานิพพานไปทำอะไรมีคนเคยถามอาตมาว่าอาจารย์อยากได้นิพพานไปทำอะไรอาตมาก็เลยถามว่าแล้วโยมอยากได้อะไรในชีวิตอยากได้บ้านพังไหมได้รถมารถพังไหมได้คู่ครองมาคู่ครองตายไหมตายโยมกำลังได้สิ่งที่ตายมาครอบครองใช่ไหมพระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐแสวงหาสิ่งที่แก่ที่เจ็บที่ตายที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอะไรเล่าเป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตายบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์แก่เจ็บตายไหมได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์หายไปไหมหายแหมได้ทรัพย์มาดีค่อยๆบินหนีออกไปอยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหมอยากสำเร็จสมปรารถนาไหมวิธีสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างไรต้องไปบนไหมต้องไปบวงสรวงไหมไม่ต้องไปบูชาอะไรไหมไม่ต้องทำอย่างไรพระศาสดาให้ทำ5 อย่างเหตุสำเร็จสมปรารถนาทดลองเลยนะออกจากห้องประชุมไปวันนี้เราจะสมาทานเหตุสมปรารถนา5 ประการอยากทำไหมอยากสำเร็จไหมเอาไปทำนะ 1. พระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสัมปทาแปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตและคำสอนของตถาคตเชื่อหรือยังเชื่อเพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าใช่ไหม 2. พระองค์บอกให้เรามีศีล 5ศีลสัมปทาชี้ไปที่ศีล 5นะข้อ 3. พระองค์ให้เรามีสุตตะคือคำสอนของตถาคตพุทธวจนะคำที่ออกจากตถาคตสุตตะนะสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทละนี่คือประเภทของคำพระพุทธเจ้ารวมเรียกด้วยคำเดียวว่าสุตตะอันที่ 4พระองค์บอกให้เรามีอะไรมีจาคะจาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการสละออกเรามีมากแล้วเราต้องแบ่งปันแบ่งเพื่ออะไรเพราะเรากำลังจะบอกว่ากายนี้ไม่ใช่เราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ของเราแต่ของเรามีนี่เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
นี่ก็ของเรานี่รถเรานี่บ้านเรานี่บุตรภรรยาข้าทาสบริวารโอ้โหของเราเต็มเลยใช่ไหมพระเจ้าก็ว่าอ่ะสละออกซะคำข้าวที่เรากำลังจะกินเนี่ยแม้คำข้าวคำสุดท้ายที่เราจะกินเนี่ยแต่มีปฏิฆาหกคือผู้รับทานยังรออยู่เนี่ยเขาก็จะแบ่งคำข้าวแม้นั้นก่อนบริโภคเนี่ยพระองค์ให้เรารู้จักแบ่งคำข้าวให้เรารู้จักเสียสละก่อนที่เราจะบริโภคนี่เป็นการฝึกการละความตระหนี่อันเป็นมลทินพระองค์ต้องการให้เราละความตระหนี่ซึ่งอานิสงส์ของการละความตระหนี่คือการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ที่ตรัสไว้ในเรื่องของภิกขุผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดอานิสงส์5ประการจะได้การละความตระหนี่อันเป็นมลทินเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่นี่คือจาคะสัมปทาข้อที่4ของเหตุสมปรารถนาข้อที่5สุดท้ายคืออะไรปัญญาปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. ละนิวรณ์5อกุศล5ประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับเห็นสัจจะความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปการเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญาเราทำแค่นี้ลองดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหมและคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหมไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคตและเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเลิกดีมงคลดีตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทำกันจังเลยใช่ไหมตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยวตกลงแล้วอะไรเกี่ยวล่ะเลิกดียามดีอยู่ที่อะไรตัวเราทำอะไรตัวทำอะไรกุศลหรืออกุศลกุศลสัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมาจำเป็นต้องดูเลิกดูยามดูเวลาอะไรไหมต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหมไม่ต้องโยมต้องกลับมาทำอะไรกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาศีล5เวลานั้นเลยตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือเลิกดีมงคลดีแล้วใช่ไหมอยากออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ทำเลยแต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่นหมอเขาบอกว่าต้องนะเวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะแต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมายังเมากันอยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ยดูท่าจะไม่ดีดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจไม่มีทางเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีได้เลิกดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเราประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่อันเนี้ยพวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอกต้องช่วยกันอันดับแรกสอนตนเองก่อนแล้วก็สอนผู้อื่นต่อไปเราต้องช่วยขยายผลเพราะพระธรรมของพระองค์เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลเป็นเอหิปัสสิโกควรเรียกกันเข้ามาดูวันนี้เรามีผู้นำเป็นคุณหมอที่ชวนพวกเราเข้ามาดูในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมอันประเสริฐที่ไม่ประกอบด้วยการเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงตลอดกาลอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้นี่คือความประเสริฐของพระธรรมของศาสดาเรา
ดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมตัวกรรมก็คือตัวอารมณ์ที่เรากำลังคิดกำลังนึกอยู่นั่นเองดังนั้นเวลาคิดนึกเรื่องใดเราต้องคิดนึกเรื่องอะไรเรื่องที่เป็นกุศลใช่ไหมอย่านึกเรื่องอกุศลเวลาอกุศลเกิดขึ้นมาในใจแล้วพระองค์ให้เราทำอย่างไรให้เราเนี่ยใช้ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายามอุโสลหีคือความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนเหมือนบุรุษที่กำลังมีไฟไหม้ลุกโผล่เสื้อผ้าหรือไฟที่กำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะบุรุษนั้นต้องทำอย่างไรต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางเพื่อจะดับไฟนั้นเสียถูกต้องไหมนั่นแหละพวกเราก็เหมือนกันอุปมาฉันใดก็ฉันนั้นเกิดอกุศลในใจแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะอะไรเพราะถ้าร่างกายโยมตายไปในวินาทีนั้นจิตของโยมที่โยมกำลังยึดถืออยู่มันไปตั้งอาศัยในอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่ซึ่งอกุศลนั้นจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยคติภายหน้าของเรากำลังเป็นทุกขคติอันตรายไหมอันตรายสัตว์นรกเกิดแล้วอยู่นานทุกข์ทรมานมากพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายเหมือนการถูกจองจำอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยทารุณที่สุดแล้วสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแก่เจ็บตายไหมแก่เจ็บตายสัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหนพระองค์บอกเกิดเป็นสัตว์นรกต่อหรือเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีทั้งโลกส่วนสัตว์นรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยที่หลุดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้นมีจำนวนเพียงแค่เศษดินปลายเล็บพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอย่างไหนมากกว่ากันทั้งโลกมากกว่าใช่ไหมแต่สัตว์นรกลงไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดามีแค่นี้ที่เหลือเกิดซ้ำส่วนมนุษย์และเทวดานั้นเวลาตายเกิดใน3คติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพีมนุษย์และเทวดาที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือมาเป็นเทวดาซ้ำเนี่ยมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากเห็นไหมดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่โยมจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้เป็นคนดีที่ดีแบบพระพุทธเจ้าบอกดีคือคุมกายวาจาใจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาและมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพราะพระพุทธเจ้านั้นสอนไม่มีผิดเราจะไม่พึ่งองค์ความรู้ของใครในการที่จะเดินสู่หนทางความหลุดพ้นจากความตายนอกจากพระพุทธเจ้าถ้าโยมเป็นผู้ไม่หวั่นไหวอย่างนี้โยมกำลังได้เป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบันดังนั้นโสดาบันมีคุณสมบัติง่ายๆเพียงแค่โยมเนี่ยเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าในองค์พระธรรมที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าพุทธวจนะในองค์พระสงฆ์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบตามพระธรรมและมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือตัวศีลห้าทำแค่นี้ใครมีคุณสมบัตินี้ในตนบุคคลนั้นให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า
เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรกเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าไม่มีภพที่8ของโสดาบันแย่ที่สุดก็เกิดอีกไม่เกิน7คราวใน7คราวนั้นเทเวจะมนุษย์เสจะเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างปิดประตูอบายนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยไม่ไปเกิดแล้วดังนั้นถ้าโยมแตะโสดาบันก็คือแตะอรหันต์แต่อย่างช้าคือเกิดอีก7ครั้งไม่มีครั้งที่8ความเพียรของโยมไม่เป็นหมันเปล่าไม่สูญเปล่าวันนี้เราทำความเพียรมาเพื่อการทำการงานอาชีพพอเกษียณแล้วหมดไหมหมดไม่มีอะไรได้ทรัพย์มาแล้วก็หายไปแต่ถ้าโยมได้อริยทรัพย์ติดตัวโยมไปตลอดเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมความทุกข์ในชีวิตจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำดังนั้นโสดาบันจึงมีคุณวิเศษตรงนี้คุณวิเศษของโสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้านั่นคือเราจะเข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรมการเกิดของเรามีจำกัดแล้วและโสดาบันเนี่ยเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมไม่ได้มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวจึงบอกว่าโยมต้องทำความดีให้แตะระดับที่เสื่อมไม่ได้นะโยมต้องทำความดีแบบว่าประเภทไม่เสื่อมคืออริยบุคคลขั้นต้นโสดาบันแค่นั้นเองคือโยมวางความเชื่อความเลื่อมใสผิดไปที่ผิดเนี่ยโยมวางทิ้งไปเลยแล้วมาเลื่อมใสและนับถือสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นอาตมาไม่ได้มาแนะนำให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ผิดหรือเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใสพระพุทธเจ้าควรเลื่อมใสไหมพระธรรมของพระองค์ควรเลื่อมใสไหมพระสงฆ์ที่เดินตามพระองค์เป็นอย่างดีควรเลื่อมใสไหมควรดังนั้นอาตมาบอกสอนให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเลื่อมใสไหมใช่พระพุทธเจ้าเคยเบียดเบียนเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไหมไม่เคยมีแต่เมตตาสัตว์โลกพระธรรมของพระองค์ทำความเดือดร้อนให้เราไหมไม่มีใครเคยถูกเอาไปเข้าคุกเพราะการไม่ฆ่าสัตว์ไหมมีใครเคยถูกจับเพราะการไม่ขโมยไหมไอ้คนนี้ไม่ขโมยเอามันไปติดคุกมีไหมมีแต่ว่าไอ้คนนี้ขโมยเอาไปติดคุกใช่ไหมคนนี้ฆ่าเอาไปติดคุกเห็นไหมโยมกำลังมีธรรมะที่ทำให้โยมไม่มีความทุกข์ศีลห้าเห็นนะดังนั้นพระพุทธเจ้านำความสุขมาให้ในชีวิตเราไหมนำความสุขและท่านควรเป็นบุคคลผู้ที่เราเลื่อมใสไหมล่ะควรเรากราบไหว้พระธรรมพระธรรมสอนเราได้ใช่ไหมสอนเราได้ตามบ้านมีบ้านเล็กๆอยู่หัวมุมบ้างไหมมีบ้านน้อยๆมาเรียกบ้านนกไหว้มาหลาย10 ปีเขาเคยสอนอะไรเราไหมไม่เคยเลยนั่งเงียบเลยเนาะจะป่วยจะเจ็บก็ไม่เคยสอนเราใช่ไหมไม่เคยสอนโยมว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหม ไม่แน่ใจใช่ไหมมีเทวดาอยู่ในนั้นไหมถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ในนั้นเนี่ยโยมน่าไปเกิดไหมไปปัดกวาดเช็ดถูมันบ้างไหมไม่เคยเลยสกปรกก็สกปรกนกก็ขี้บางทีแมวก็โดดขึ้นไปขี้ไปปัสสาวะบ้างใช่ไหมเทวดาเนี่ยพระเจ้าบอกเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์เขาจะมานั่ง
จับเจ้าอยู่ในนั้นเหรอใช่ไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้โยมเป็นไปไม่ได้นะแล้วเราควรเคารพไหมแต่เย็นนี้กลับไปก็ไหว้เหมือนเดิม เพราะว่าหวั่นไหวหวาดเสียวใช่ไหมลองตัดใจวันนี้ตายเป็นตายไม่ไหว้โยมลองดูซิจะตายไหมโยมว่าโยมตายไหมไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้หรอกเนาะไม่ใช่ตายเพราะการไม่ไหว้แต่ตายเพราะเหตุปัจจัยใช่ไหมแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีปัญญาหน่อยโยมใช่ไหมเทวดาประจำตัวมีไหมถ้าโยมทำบุญสุนทานได้ไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ประจำตัวในกอเนี่ยเครียดไหมเครียดมันจะอาบน้ำจะขี้จะปัสสาวะอะไรก็ต้องตามมันไปตลอดเลยใช่ไหมมันเป็นฐานะที่เป็นไปได้ไหมที่จะต้องมีเทวดามานั่งเฝ้าเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยโยมนะใช่ไหมเนี่ยความเห็นที่ไม่ถูกต้องแบบนี้โยมการแผ่เมตตาที่พระเจ้าบอกเทวดารักษาเนี่ยไม่ใช่เขามานั่งประจำตัวเราอยู่นะเขาไม่มีหน้าที่อย่างนั้นแต่เกื้อกูลกันได้นะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงกระทำกาละถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมไปบังเกิดในพรหมโลกนี่คืออานิสงส์11ประการของการเจริญเมตตาอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่ามีเทวดามาประจำตัวเราไม่ขนาดนั้นนะแม้ดูเราจะมีอภิสิทธิ์ชนเหลือเกินนะมีเทวดามาเดินตามต้อยคุ้มครองนะเพราะนั้นเทวดามี3อย่างที่ดีกว่ามนุษย์พระองค์ตรัสว่าคือสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ส่วนมนุษย์มีอะไรที่ดีกว่าเทวดามนุษย์มีอะไรที่ดีกว่า3อย่างเหมือนกัน1เป็นผู้มีสติ2มีความกล้าหาญ3มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดดังนั้นเวลาเทวดาเขากำลังจะตายเขาอยากไปเกิดเป็นอะไรโยมเขาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ทราบไหมว่ามนุษย์คือสุคติของเทวดาพระพุทธเจ้าเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังเนี่ยเทวดาเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยประแงบอยู่เนี่ยนะแล้วเวลามีเทวดาอีกคนมาเยี่ยมเนี่ยเทวดาคนที่มาเยี่ยมเนี่ยเขาบอกให้เธอไปสู่สุคตินะภิกขุก็เลยงงนะโอ้โหเทวดามันก็หรูแล้วนะใช่ไหมอะไรมันก็เป็นทิพย์เหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีอานุภาพใช่ไหมแล้วสุคติของมันคืออะไรอีกล่ะอะไรจะสูงเขาอีกพระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วเทวดาโยมวิ่งไหว้เทวดาใหญ่เลยนะจริงๆแล้วเทวดาเนี่ยไหว้มนุษย์พระเจ้าตรัสไว้อย่างไรเทวดาไหว้มนุษย์ที่มีคุณสมบัติอย่างไรมีศีลท้าวสักกะเทวราชเดินลงมาจากเวชยันตราปราสาทประนมมือไหว้ไปทุกทิศมาตุลีเทพบุตรถามท้าวสักกะว่าท้าวสักกะไหว้ใครไม่เห็นมีอะไรเนี่ยไหว้อากาศหรือไงเนี่ยไม่มีอะไรเลยเห็นนะท้าวสักกะเวลาไหว้ใครเป็นราชาของเทวดาในชั้นดาวดึงส์จะไหว้ใครอีกนะไม่เห็นมีอะไรเลยมองไปก็โล่งๆแต่ประนมมือไหว้ไปรอบเลยก็เลยถามว่าท้าวสักกะไหว้ใครท้าวสักกะตอบว่าอะไรตอบลูกน้องตัวเองว่าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ไหว้พระเสขะคืออริยบุคคลขั้นต้นไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้าเห็นไหมเขาต้องมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนไหมไม่ต้องเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมแค่โยมตั้งเจตนานั้นคือกรรมเกิดขึ้นแล้วโยมตั้งเจตนาจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประนมมืออัญชลีหรืออภิวาทไปทางทิศใดตรงนั้นก็คือสำเร็จประโยชน์แล้วใช่ไหมเราไปวิเวกตามป่าเขาระลึกถึงพระพุทธเจ้า
อยากเคารพเราก็กราบด้วยเจตนาเคารพตรงนั้นโยมไปเห็นอ้าวภิกขุรูปนี้กำลังกราบต้นไม้สงสัยจะไหว้ต้นไม้เคารพต้นไม้ละสิไม่ใช่ใช่ไหมหรือกราบไปในที่โล่งๆอ๋อนี่เคารพทิศพระสารีบุตรยังเคยถูกโจทย์ว่าเคารพทิศไม่ใช่เพราะเจตนาท่านกำลังเคารพใครพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนท้าวสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศท้าวสักกะไหว้ใครไหว้พระพุทธเจ้าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมเห็นนะแค่โยมเป็นอุบาสกเป็นผู้ชายดีๆที่ดูแลภรรยาโดยชอบธรรมเทวดาจะไหว้โยมตกลงแล้วเราวิ่งไหว้เทวดากันเนี่ยใครไหว้ใครก็ไม่รู้งงกันไปหมดแล้วนะใช่ไหมดังนั้นถ้าโยมทำตัวดีอยู่ในศีลในธรรมเทวดาไหว้เราเข้าใจไหมวันนี้ให้องค์ความรู้พวกเราไปพวกเราจะได้มีปัญญาแบบพระพุทธเจ้าพระตถาคตบอกว่าการแสดงธรรมเนี่ยที่บริสุทธิ์คือการแสดงธรรมให้คนเข้าใจไม่ใช่แสดงธรรมให้คนศรัทธาพระมหากัสสปะมีการแสดงธรรมเหมือนตถาคตคือแสดงธรรมให้คนเข้าใจดังนั้นการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์คือแสดงธรรมเพื่อให้เขาเข้าใจวันนี้โยมเข้าใจธรรมะไหมเข้าใจไหนใครเข้าใจยกมือหน่อยโอ้โหพรึบทั้งห้องโยมรู้ไหมว่าความที่โยมมีกำลังในการเข้าใจธรรมะของตถาคตนี้เป็นคุณสมบัติของใครเป็นคุณสมบัติของโสดาบัน1 ใน 7 ข้อทิฏฐิอริยาคือทิฏฐิอันเป็นอริยะ7 ข้อข้อที่6ข้อที่7เรียกว่าภละ2 อย่างคือกำลัง2 อย่างกำลังอย่างที่1คือมีความต้องการหรือมีความอยากที่จะฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่วันนี้โยมเดินทางมาจากที่ไกลบ้างที่ใกล้บ้างเรามาจากหลายๆที่เรามีความเพียรมีกำลังอยากมาฟังพุทธวจนะคำของตถาคตที่สาวกแสดงนี้คือกำลังข้อที่1ภละข้อที่1ภละข้อที่2คือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรมโยมได้ความเข้าใจได้ความชื่นใจปิติใจอันเกิดจากธรรมะของตถาคตนี้เป็นกำลังข้อที่2ของโสดาบันดังนั้นในกำลัง7 ข้อเนี่ยการไม่ทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอย่าทะเลาะกันอย่าทิ่มแทงกันด้วยปากคือหอกพวกเราอาศัยปากเป็นหอกทิ่มคนโน้นทิ่มคนนี้นะวันนี้ในสังคมเรามีสื่อออนไลน์แล้วเราก็ใช้สื่อออนไลน์ของเราทิ่มแทงกันและกันใช่ไหมเขาสำรวจมาเราใช้สื่อออนไลน์ไปในทางอกุศลเนี่ย80 กว่า%นะเห็นไหมดีไหมไม่ดีสังคมวุ่นวายไหมวุ่นวายเห็นนะดังนั้นเราต้องใช้สื่อของเราไปในทางกุศลทางสร้างสรรค์เวลาใช้อกุศลเนี่ยใครได้รับผลก่อนตัวเราเพราะเวลาเราจะพูดอกุศลคิดก่อนไหมคิดขณะที่คิดนั้นคือวิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณไปตั้งในอารมณ์นั้นใช่ไหมวิญญาณไปตั้งในอารมณ์คือเจตนาปฏิทิตาคือเจตนาไปตั้งหรือปรารถนาไปตั้งตรงนั้นเป็นกรรมแล้วเราได้พบใหม่แล้วเราได้กรรมอันเป็นอกุศลแล้วดังนั้นเวลาเราทำอกุศลกับใครคนที่ได้รับก่อนคือตัวเองจำไว้ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเวลาอกุศลเกิดในใจต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะเรากำลังได้พบอันเป็นอบายและผู้ที่จะไปเกิดตรงนั้นคือเราเองเพราะเวลาใครคิดอกุศลโยมไม่ได้คิดอกุศลเพื่อนโยมคิดอกุศลโยมต้องไปเกิดในอบายเหมือนเขาไหมไม่เกี่ยวก็ใครคิดคนนั้นก็รับไปสิจริงไหมคนนั้นคิดโยมได้รับยุติธรรมไหมไม่ยุติธรรมไม่เกี่ยวกันถูกต้องไหม
ทุกครั้งที่เขาคิดคือเขาสร้างกรรมใช่ไหมเป็นมโนกรรมใช่ไหมพระองค์บอกมโนกรรมแรงที่สุดเห็นนะทุกครั้งที่เขาคิดคือเขาสร้างกรรมเขาสร้างภพถูกต้องไหมโยมสามารถดึงความคิดของคนข้างๆโยมออกมาได้ไหมไม่ได้มีใครในโลกดึงความคิดของคนอื่นออกมาได้ไหมไม่ได้มีพิธีกรรมใดๆที่จะดึงความคิดของเราให้หมดจากอกุศลได้ไหมไม่ได้ดังนั้นบุคคลใดในโลกจะแก้กรรมหรือทำให้โยมสิ้นกรรมได้ไหมไม่ได้เพราะโยมคิดบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยคือภพใหม่เกิดกรรมเกิดดังนั้นการจะแก้กรรมสิ้นกรรมคนอื่นแก้ให้เราได้ไหมไม่ได้จำไว้ดีๆเพราะเรารู้จักเรื่องของกรรมแล้วว่ากรรมคืออารมณ์ของเรานั่นเองดังนั้นเวลาเราจะแก้กรรมโยมต้องแก้เองถูกต้องไหมอกุศลเกิดขึ้นกับเราต้องทิ้งเองถูกต้องไหมไม่ใช่ให้คนอื่นมาทิ้งแทนเรานะแล้วเราก็ทิ้งแทนคนอื่นไม่ได้ด้วยใช่ไหมแต่สอนได้บอกได้ใช่ไหมบอกให้เขาอยู่กับลมหายใจให้เขาละความเพลินทิ้งอกุศลเห็นโทษของอกุศลนะแล้วเจริญกุศลรู้ลมหายใจเข้าไว้สร้างความดีรักษาศีล 5ดังนั้นวิธีในการแก้กรรมดับกรรมสิ้นกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์ 8พูดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาพูดย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนาเหลือ1เดียวคืออานาปานสติดังนั้นถ้าอยากจะแก้กรรมสิ้นกรรมหมดกรรมดับกรรมให้กับตัวเองเจริญอานาปานสติอยู่บ้านทำได้ไหมอยู่ที่ทำงานทำได้ไหมจำเป็นไหมไปวิ่งหาเจ้าพ่อเจ้าแม่คนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจำเป็นไหมจำเป็นต้องประกอบพิธีกรรมใดๆไหมประกอบพิธีอยู่กับบ้านเจริญอานาปานสตินั่งในห้องเงียบๆนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอทั้งหลายจงทำความเพียรเผากิเลสอย่าเป็นผู้ที่เดือดร้อนใจในภายหลังเลยเห็นไหมนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายพระผู้มีพระภาคสอนให้เราปรารภความเพียรวันหนึ่งนานไหมให้ทำนานไหมพระเจ้าขอเรานานเท่าไหร่ที่พระองค์ขอให้เราทำลัดนิ้วมือลัดนิ้วมือแค่นั้นเองโยมสละให้ได้ไหมได้ไหมได้นะวันหนึ่งเนี่ยลัดนิ้วมือโยมถ้าจำไม่ได้ก็แย่แล้วนะจากพระสูตรอะไรจากพระสูตรที่พระองค์บอกว่าถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่1 วันเนี่ย1 ลัดนิ้วมือแค่ลัดนิ้วมือและแนะนำให้พวกเราทำวันละกี่เวลา3 เวลาเช้ากลางวันเย็นเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันและเวลาเย็นลัดนิ้วมือเช้าลัดนิ้วมือกลางวันลัดนิ้วมือเย็นสละได้ไหมได้นะขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วชีวิตโยมจะดีขึ้นและเมื่อชีวิตโยมดีแล้วหรือเรารู้แล้วว่าความทุกข์ดับไปได้ช่วยแนะนำคนอื่นด้วยเพราะเขาก็ยังมีความทุกข์ไม่น้อยไปกว่าเราถูกต้องไหมนั่นแหละแนะนำบุคคลที่เขาฟังเราญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารักอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดไปในชีวิตแนะนำคนรอบๆข้างก่อน
คนที่เรารักก่อนแล้วค่อยๆขยายวงออกไปแต่ใครมีเหตุปัจจัยที่จะขยายได้กับคนหมู่มากก็ทำเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านเราเปิดเสียงตามสายในหมู่บ้านได้เราประชุมลูกบ้านได้เราประกาศคำของตถาคตได้คำของพระศาสดาของเราชักชวนมหาชนไปในทางเจริญไม่ใช่ชักชวนไปในทางเสื่อมใช่ไหมมีแต่ความเจริญเข้ามาสู่สังคมทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นสังคมก็เป็นสุขเราก็เป็นสุขเพราะนั้นประเทศชาติก็จะมีแต่สิ่งดีๆถูกต้องไหมนั่นแหละขยายไปเรื่อยๆเชื่อมั่นในบารมีพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ตรัสว่าคำของตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำตถาคตเปิดเผยไปไม่ต้องไปกลัวอย่าไปอายที่จะทำความดีอย่าไปอายที่จะเปิดเผยคำที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงโยมต้องอายที่จะกระทำความไม่ดีอายที่จะพูดไม่ดีนี้ต่างหากที่ควรอายวันนี้สังคมเราไม่ค่อยอายในการพูดมิจฉาวาจาเราไม่อายในการพูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแต่เรามาอายในการพูดดีสัมมาวาจาใครพูดดีใครทำดีโอ้ยจะไปเป็นมหาแล้วมั้งเนี่ยจะบวชแล้วมั้งเนี่ยจะไปเป็นชีแล้วมั้งเนี่ยเรากระแนะกระแหนกันเราเบียดเบียนกันด้วยวาจาแทนที่จะส่งเสริมกันสรรเสริญคนทำความดีพูดดีเห็นใครพูดดีต้องสรรเสริญต้องน้อมมาทำส่วนใครยังไม่ดีเราก็ไม่ไปว่าเขาแต่เราจะสรรเลขธรรมคือน้อมเข้ามาในตัวว่าเห็นผู้อื่นทำไม่ดีเราจะไม่ทำอย่างนั้นเห็นผู้นั้นพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นคนอื่นเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นคนอื่นพูดคำหยาบเราจะไม่พูดคำหยาบเห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อเราจะเอาสิ่งนั้นที่เราสัมผัสเห็นมาสอนตัวเราว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องกระทบกับใครใช่ไหมไม่ไปเบียดเบียนใครเห็นนะธรรมะนี้พระองค์เรียกสันเลขธรรมธรรมะเป็นเครื่องขูดเกลานี่แม้เธอจะอยู่ในฌาน1 2 3 4พระองค์บอกว่าเธออย่าคิดว่าเธอกำลังอยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานะยังเธออยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้นแต่ถ้าเธอมาทำสันเลขธรรมเนี่ยเธออยู่ด้วยธรรมะเครื่องขูดเกลาดังนั้นถ้าต้องการขูดเกลากิเลสทำอย่างนี้นะทีนี้ถ้าโยมเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยโยมสอนแค่นี้ง่ายๆท่องทรงจำปฏิจจสุบาทแค่นั้นเองนะสวดสาธยายแค่นี้ไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้วบทเดียวทรงจำให้ได้ให้มั่นคงเพราะเป็นบทอะไรที่พระพุทธเจ้าของเราสาธยายด้วยพระองค์เองศาสดาเราเวลาจะสาธยายธรรมพระองค์สาธยายปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้เหตุเกิดความตายเหตุดับความตายวันนี้ก่อนเลิกเรามาสาธยายปฏิจจสมุปบาทกันสักนิดหนึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อการทรงจำที่มั่นคงและดำรงพระสัทธรรมเอาไว้นะใครมีบทนี้ก็นำขึ้นมาดูได้นะหรือดูบนจอก็ได้นะเดี๋ยวเราสัจฉยะไปพร้อมๆกันอิทะภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว
ดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานปัจจยาภโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวะปัจจยาชาติจึงมีชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทัยโยโหติกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา
เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภวะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวิรุชชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหละชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขกันทัสสะนิโรโธโหติติความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุถ้ามีเวลาก็ให้พวกเรามันเจริญอานาปานสติกันอยู่เรื่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอเป็นกรรมที่เรียกว่าไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมเป็นการที่เราสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ดุจห้วงน้ำในมหาสมุทรไม่อาจนับปริมาณของน้ำได้ดังนั้นสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสร้างเหตุปัจจัยอันเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเองและสังคมด้วยการมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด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 อนุสัยเนี่ยต้องละต้องทิ้งมันเป็นพฤติกรรมการสั่งสมในส่วนที่ไม่ดีเป็นนิสัยในส่วนที่ไม่ดีแต่นิสัยในส่วนดีเนี่ยพระศาสดาจะเรียกอุปนิสัยใช่นั้นอนุสัยเป็นสิ่งที่ต้องละแล้วอนุสัยเนี่ยจะเป็นส่วนของสังคปะคือส่วนของสังขารที่ปรุงขึ้นมานะซึ่งส่วนสังขารที่ปรุงขึ้นมาตรงเนี้ยที่เป็นส่วนสังคปะเนี่ยจะละได้ด้วยการที่ต้องรู้นิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นซึ่งอุบายเครื่องออกไปพ้นเนี่ยจะละได้ต้องได้สดับในคำตถาคตคิดเองคิดไม่ออกดังนั้นอันดับแรกต้องได้ฟังก่อนพอได้ฟังมาปั๊บเนี่ยได้ฟังในประเด็นที่เป็นอริยสัจด้วยนะธรรมะที่เป็นโลกุตระด้วยนะแล้วเข้าใจพอเข้าใจปุ๊บเนี่ยชื่อว่ารู้นิสสรณะแล้วพอรู้นิสสรณะเนี่ยอุบายเครื่องออกพวกเนี่ยละอนุสัยได้ละนะเพราะจะเห็นหน้าตาของอนุสัยอย่างถูกต้องนะคือส่วนสังกัปปะนั่นเองโดยภาพรวมนะคะอนุสัยจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าก่อร่างสร้างตัวมาตั้งแต่แรกเกิดก็เป็นได้ใช่ไหมคะมันเหมือนกับว่าอะไรที่มันตกตะกอนนอนก้นทีนี้การที่ว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะมันเราไปเรียกว่าตกตะกอนนอนก้นเหมือนศัพท์เก่าๆก็ไม่อยากเรียกนะค่ะ
ถ้าเรียกแล้วมันเหมือนกับแก้ไม่ได้มันคือฉันทราคะมันคือสังโยชน์นะมันคือนิสัยเรานี่แหละนะแต่เป็นนิสัยในฝั่งที่เป็นอกุศลที่ติดต่อเนื่องมาซึ่งถ้าสาวไปเนี่ยมันก็ไปชนที่อวิชชานั่นเองอวิชชานุสัยก็ต้องแก้ด้วยความรู้เหมือนเดิมใช่ไหมต้องแก้ที่อริยสัจสี่นะรู้อริยสัจสี่การเห็นสมุทัยกับนิโรธนั่นเองเกิดดับครับขอการนะท่านอาจารย์ครับคือจากภพสมมติเราดูจากภพภูมิเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งภพว่าใครจะไปเมื่อทำกาละแล้วจะไปเกิดภพไหนเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าดูจากการทำความดียกตัวอย่างมีศีล5แล้วก็มีฟังธรรมแล้วก็ได้กำลังสมาธิผมเข้าใจเช่นนั้นนะว่าแค่นี้ก็คือจะสามารถแบ่งได้เลยว่าเมื่อทำกาละแล้วเนี่ยจะไปเกิดภพไหนสรุปก็คือทำความดีไม่ได้ทำความชั่วนะครับที่บอกแล้วก็ได้สดับอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยก็จะรู้เลยว่าตัวเองไปเกิดภพไหนแต่พอฟังท่านอาจารย์พูดบ่อยๆเข้าโดยเฉพาะเรื่องของอนาคามีเนี่ยท่านอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องสังโยชน์หลายครั้งมากบ่อยว่าตัวสังโยชน์เนี่ยนี่แหละเป็นตัวที่แบ่งว่าเวลาทำกาละแล้วเนี่ยใครจะไปอยู่ภพไหนที่จริงๆแล้วเนี่ยอยากเรียนถามท่านอาจารย์ว่าถ้าเราจะแบ่งว่าเมื่อทำกาละแล้วนี่จะไปอยู่ภพไหนนี่จริงๆตัวอะไรเป็นตัววัดนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าบรรลุธรรมนะถ้าบรรลุธรรมนี่ก็คงต้องเป็นธรรมะอยู่แล้วแต่ว่าถ้าต้องกลับมาเกิดอีกเนี่ยอะไรเป็นตัวที่ทำให้เราไปอยู่ภพนั้นแบ่งโดยสังโยชน์หรือว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องของกำลังสมาธิบวกกับศีล5บวกกับอยู่ในศีลในธรรมครับมันแบ่งได้หลายอย่างการที่จะไปอยู่ในภพไหนเนี่ยอยู่ที่วิญญาณังปฏิทิตังตรงไหนวิญญาณังปฏิทิตังเนี่ยแบ่งกว้างๆคือธาตุอันซามธาตุปานกลางธาตุปราณีตธาตุอันซามหีนายะธาตุยาธาตุปานกลางมัชฌิมายะธาตุยาธาตุปาณีตปณีตายะธาตุยาการที่วิญญาณจะไม่ไปตั้งหรือไปตั้งในที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ตัณหาด้วยตัณหาเป็นตัวพาไปการละตัณหาละด้วยกำลังของสมาธิก็ได้ละด้วยการละสังโยชน์ได้ก็ได้ถ้าโยมละสังโยชน์ได้ตัณหาหมดไปแบบเด็ดขาดวิญญาณไม่ไปประดิษฐานอยู่ไม่ไปตั้งอยู่ในที่ที่มันละได้แน่นอนดังนั้นพบแบบนั้นมันไปไม่ได้แต่ถ้าโยมละด้วยกำลังของสมาธิสมาธิก็เป็นการที่วิญญาณังปฏิทิตังตรงไหนอีกเช่นกันแต่สังโยชน์ยังไม่ขาดหรือสมาธิด้วยแล้วสังโยชน์ขาดด้วยนี่ก็อีกอันหนึ่งสมาธิพอประมาณนะแต่สังโยชน์เกลี้ยงไปเช่น3ก็เทวดากามภพนะไปถึงมนุษย์อย่างนี้ก็คือใช้ทั้งสังโยชน์ใช้ทั้งเรื่องของสมาธิและก็อยู่ที่ว่าการที่สังโยชน์หมดไปและได้มาซึ่งสมาธิมันทำให้วิญญาณเขาเนี่ยไปประดิษฐานอยู่ไปตั้งอยู่ที่ไหนนั่นคืออัตภาพใหม่ของเขาทันทีเนี่ยเพราะสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์ที่วิญญาณไปประดิษฐานอยู่ตั้งอยู่เพราะในขันธ์5เนี่ยสัตว์ยึดจิตเป็นหลักจิตไปลงตรงไหนตรงนั้นคือที่เกิดจิตไปตกตรงไหนตรงนั้นคือภพไปงอกตรงไหนตรงนั้นคือที่เกิดเนี่ยถ้าตกลงไปแล้วละได้ก็มีแต่ภพยังไม่งอกซึ่งมีตัวอย่างเช่นพระศาสดาบอกเนี่ยถ้าวิญญาณของสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยก้าวลงสู่คันของมารดาแล้วเนี่ยแล้วก็จักแตกสลายไปเห็นไหมก้าวลงแล้วยังแตกสลายได้มีโอกาส
นามรูปก็ปรุงตัวต่อไม่ได้นะหรือพวกที่ให้ทานละความตระหนี่ซึ่งเป็นนิสสรณะของการถอนขึ้นซึ่งอนุสัยทำให้อนุสัยเขาเนี่ยสังโยชน์เขาเนี่ยจบไประดับหนึ่งทำให้เขาได้ถึงอนาคามี หลังจากที่เขาไปเป็นพรหมกายิกาแล้วนั่นแสดงว่าการละความตระหนี่เนี่ยอันเป็นมลทินทำให้แตะถึงพรหมกายิกาซึ่งเป็นชั้นเดียวกับผู้ที่ได้สมาธิระดับปฐมฌานนั่นก็แสดงว่าสังโยชน์ในส่วนกามภพเนี่ยเขาไม่มีนะวิญญาณจึงไม่มาประดิษฐานมาตั้งอยู่ที่นี่เพราะเขาหมดอะไรในพวกนี้ละในของหยาบๆแล้วในอารมณ์หยาบๆแล้วนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในกามคุณ5เนี่ยนะนั้นตัวละความตระหนี่เป็นตัวทำให้เขาเนี่ยหมดอะไรเมื่อหมดอะไรเนี่ยวิญญาณเจตนาก็ดีปรารถนาก็ดีนะซึ่งเป็นอันเดียวกับวิญญาณังปฏิทิตังเจตนาหรือปรารถนาเขาเนี่ยในกามภพเนี่ยมันก็ไม่มาเมื่อไม่มาเนี่ยวิญญาณมันไม่มาตั้งอยู่นะเมื่อมันไม่มาตั้งอยู่มันก็ไปตั้งอยู่ในที่ที่มันยังปรารถนาอยู่นะนั่นคือระดับเขาก็จะได้ระดับเดียวกับพวกได้ปฐมฌานนะซึ่งปฐมฌานเนี่ยนะพวกนี้ใช้กำลังของสมาธิกำลังแห่งความตั้งใจมั่นที่จะกดอกุศลกรรมไว้การพยาบาทเบียดเบียนนะแต่ถ้าเขาได้ปฐมฌานแล้วได้ละสังโยชน์ด้วยนะก็ขยับขึ้นไปสุทธาวาสได้ปฐมฌานแล้วได้สดับก็อยู่ที่ปฐมฌานตรงนั้นคือพรหมกายิกาแล้วที่สุดจะปรินิพพานถ้าอย่างนั้นนี่สรุปอย่างนี้ได้ท่านอาจารย์ครับก็คือว่าการจะได้พบใหม่เนี่ยก็กลับไปสู่เบสิกเดิมก็คือว่าวิญญาณเนี่ยไปจับอยู่กับขันไหนถูกต้องเลยทีนี้ถ้าการไปจับการที่วิญญาณเนี่ยไปจับอยู่กับขันไหนเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่ว่าเราฝึกอะไรมาถูกต้องไหมครับตัณหาเป็นตัวพาไปสมมติถ้าเราฝึกในเรื่องของความชั่วความเลวก็ตัณหาก็เลวก็ไปอบายไปใช่นรกแต่ถ้าสมมติว่าเราฝึกโดยใช้กำลังสมาธิอย่างเดียวสมมตินะครับอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้ฟังคำสอนของพระศาสดาเราก็จะได้ตามกำลังของฌานคือจิตไปจับตรงไหนเนี่ยก็ได้ตามกำลังของฌานที่จะได้ตามลำดับก็ว่าไปใช่แต่ถ้าสมมติว่าเราฝึกทั้งสองอย่างคือทั้งกำลังสมาธิด้วยแล้วเราก็ละสังโยชน์การเกิดดับละสังโยชน์อันนี้ก็จะไปได้ละเอียดขึ้นแล้วก็หลุดออกไปจากสังสารวัฏได้เลยใช่ถูกต้องถูกไหมครับใช่ก็คือมีเป็น3 สเต็ปจริงๆแล้วประมาณนั้นนะครับสเต็ปสุดท้ายก็คือถ้าได้กำลังสมาธิด้วยละสังโยชน์ด้วยอย่างเงี้ยซึ่งการละสังโยชน์ต้องฟังคำพระศาสดาอยู่แล้วอันนี้ก็จะไปได้เรียกว่าสุดเลยใช่ไหมครับถ้าอินทรีย์ก็แก่กล้าโอเคขอบคุณครับอาจารย์ครับภาพมันชัดขึ้นนะภาพมันชัดขึ้นนะขออีกนิดได้ไหมท่านอาจารย์ครับสมมุติว่ามีบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำสมาธิแต่เขาละสังโยชน์อย่างเดียวเป็นไปได้ใช่ไหมครับมีตัวอย่างในยุคพุทธกาลไหมครับว่าละสังโยชน์ไม่ทำสมาธิของโยมคือสมาธิแบบไหนชั้น1 2 3 4ไม่ทำก็คือแค่มีอาจจะแค่ว่ากำหนดลมหายใจโอเคทำอานาปานสติแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดบรรลุฌาน1ฌาน2ฌาน3สมมติไม่ได้บรรลุอันนั้นก็ถูกเรียกสมาธิแล้วว่าสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรามีสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะแค่รู้ลมหายใจเข้าออกละสังโยชน์5ได้มาอากานิฏฐาไม่ต้องอิงสมาธิเลยนะมีตัวอย่างในยุคพุทธกาลไหมครับว่าไม่ได้ทำสมาธิแต่ว่ายกตัวอย่างเนี่ยละสังโยชน์อย่างเดียวเช่นละปุกุสักายทิฏฐิละวิจิกิจฉาละศีลปตปามาละกามฉันทะปุกุสาติก็ไม่รู้ได้ทันทำสมาธิหรือยังก็ปุถุชนเลย5เบื้องต่ำก็ยังไม่ได้ปุถุชนมาเลยพอฟังธรรมะพุทธเจ้าปุ๊บเป็นโอปปาติกะเลย
5 สิ้นเนี่ยซึ่งตรงนั้นคือสมาธิแล้วเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะนะปล่อยวางเข้าใจเพราะปัญญาเนี่ยนำแรงกว่าเพื่อนถ้าเข้าใจแล้วโอ้อันนี้มันเป็นโทษนี่เป็นอย่างนี้เข้าใจปล่อยวางปุ๊บเนี่ยศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ในนั้นเสร็จขอโอกาสพระอาจารย์ประเด็นนี้ถ้าเรามองในแง่พระสูตรกระแสแห่งธรรมถูกต้องผู้ใดคือมันไม่น่าจะมีสูตรสำเร็จเพราะว่าอินทรีย์แต่ละท่านหรือมรรคปฏิปทาของแต่ละท่านเนี่ยมันหนทางเข้าถึงได้โดยรอบถ้าโยมมองลักษณะนี้ได้ไหมนี่คือความต่างกันของบุคคลบัญญัติที่พระสารีบุตรบอกนะเป็นความต่างกันที่เมื่อกระแสแห่งธรรมถูกต้องบุคคลปุ๊บเนี่ยมันจะไปทั้งสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีโสดาบันสกทาคามีอนาคามีไล่ไปทุกระดับเลยนะไปจนอุปโตภาควิมุตตินะกายสักขีทิฏฐิปัฏฐนั่นแบ่งเป็นประเภทอย่างนั้นตามบุคคลบัญญัติซึ่งมันคือความต่างกันของอินทรีย์ก็คือมาจบที่อินทรีย์แต่ว่าตัวกระแสแห่งธรรมคือยังไงการได้สดับเนี่ยโยมว่าเหมือนมันได้เปรียบมากเลยหาที่เทียบไม่ได้คือถ้าไม่มีก็ไม่สามารถแม้อินทรีย์จะแก่กล้านะคำว่ายกตัวอย่างคำว่าอย่างธรรมานุสาลีนะท่านอาจารย์ผมสงสัยมานานมากพยายามคิดใกล้ครัวนะคิดไม่ออกนะคำว่าทำทั้ง6ใช่ไหมฮะทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นเรียกว่าธรรมานุสาลีคำว่าทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงฮะคือทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งเห็นความไม่เที่ยงอะเพราะสัทธานุสาลีเนี่ยมีจิตมีความเชื่อมีจิตน้อมไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงแค่เชื่อแต่ก็ยังไม่ได้เฝ้าดูให้เห็นชัดเจนจริงๆก็คือเห็นระดับหนึ่งแล้วล่ะจนเปลี่ยนทิฏฐิได้แต่พอธรรมานุสาลีพวกนี้จะเข้าไปเฝ้าดูแล้วตามันเสื่อมจริงไหมหูจมูกลิ้นกายใจมันเสื่อมจริงไหมอย่างเงี้ยสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเฉียดกันนิดเดียวเพราะ2 อันเนี้ยพระเจ้าบอกอินทรีย์ต่างกันนะแต่ปลายทางเท่ากันคือไม่ควรที่จะไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตปัฏฐิผลดีกรีแค่ไหนครับท่านอาจารย์ที่เรียกว่าทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่ง ก็จริงๆก็ไม่สามารถตอบได้ว่าคนเนี้ยเขาเฝ้าดูขนาดไหนแต่คงไม่เยอะเพราะถ้าเยอะเนี่ยเป็นอรหันต์ไปแล้วเพราะมันมีแค่ว่าเห็นเกิดดับพวกมันไปอรหันต์ได้เลยแต่พวกนี้อ่อนมากไงอ่อนมากวันหนึ่งจะดูสักครั้งหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือไม่สามารถตอบได้ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับอย่างกรณีที่เราไม่รู้หรอกนะครับว่าได้มีพื้นหรืออินทรีย์มาอย่างไรนะครับเช่นบางคนเนี่ยสร้างทานบารมีมาบางคนมีศีลมามีเรื่องกุศลกรรมบท10มานะครับซึ่งยังไม่รู้อริยสัจ4นะครับแต่พอว่าได้มีโอกาสสดับทำตถาคตมันเหมือนกับสิ่งที่วางไว้ผมนึกถึงภาพอย่างเกมเนี่ยพอมันวาง1 2 3 4ปุ๊บมันบิงโกพอมันประดับปุ๊บมันบิงโกเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะบรรลุในชั้นไหนเหมือนกับที่ในตั้งแต่ปัญจวัคคีย์พอได้ฟังปุ๊บเนี่ยครับโกณฑัญญะก็ได้โสดาบันอย่างเงี้ยนะครับแต่ละรูปปุ๊บก็ต่อมาเหมือนบิงโกขึ้นไปเรื่อยๆครับดังนั้นธรรมที่ทำมาแต่มันก็ประกอบด้วยประโยชน์และความสุขตลอดกาลนานอยู่แล้วแต่พอมาได้เป็นผู้สดับปุ๊บเนี่ยมันได้แทงตลอดไปถึงอริยสัจสี่หรือมันมีคุณธรรมอื่นๆเนี่ยประกอบเป็นชั้นนะครับใช่ครับมันก็ทำที่ถูกต้องตัวนะครับครับคือพวกเราทุกคนเนี่ยมันผ่านสังสารวัฏมาเนี่ยมากกว่าเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปากแม่น้ำมาโยมคิดดูดีเลวโยมทำมาเยอะโยมอาจจะเคยนั่งสมาธิมาไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติเป็นจำนวนมหาศาลมันแตะนิดเดียวก็ได้ซึ่งตรงนี้คือความที่ไม่มีใครรู้นอกจากพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าอดีตเนี่ยใครกุศลมูลหรืออกุศลมูลก้อนใหญ่กว่ากันนะซึ่งพระเจ้าบอกถ้าอกุศลมูลก้อนใหญ่เนี่ยคนนี้จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญถึงแม้จะทำกุศลธรรมหรืออกุศลธรรมในปัจจุบัน
แต่ต้องดูที่กุศลมูลหรืออกุศลมูลถ้ากุศลมูลยังละไม่ขาดพวกนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมแต่ถ้าอกุศลมูลยังละไม่ขาดพวกนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญดังนั้นพระศาสดาจึงบอกเวลาท่านเนี่ยจะดูความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลเนี่ยท่านดูก้อนล่างก้อนอกุศลมูลหรือก้อนกุศลมูลไม่ใช่ดูกุศลธรรมหรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไปดูฐานตรงล่างนะถ้าข้างล่างเนี่ยกุศลมากคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมแม้ยังทำอกุศลธรรมในปัจจุบันก็ตามเป็นอย่างนี้นะครูเจ้ามีอธิบายไว้ด้วยว่าเนี่ยการดูความยิ่งหย่อนของอินทรีย์เนี่ยดูยังไงนะชัดเจนคล้ายๆภูเขาน้ำแข็งนะฐานข้างล่างมันใหญ่มันโผล่ยอดมันหน่อยนะครับว่าจะได้ยินอยู่ประจำก็คือที่พระอาจารย์บอกว่าฟังไปก่อนนะโยมยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับฟังไปสั่งสมสุตตะไปเรื่อยพอเราฟังสั่งสมสุตตะไปแล้วเนี่ยพอระดับหนึ่งเนี่ยมันอาจจะลดมันสามารถเมื่อก่อนเราก็ฟังไปแล้วก็มีสุตตะที่พระเจ้าที่พระอาจารย์และคณะสงฆ์ได้พามาแต่เราก็มีข้อธรรมอื่นๆที่เคยฟังบรรดาสาวกต่างๆมาเราก็เข้าใจว่าอันนั้นเราก็วางทิฏฐิไปในส่วนนั้นศรัทธามันก็ยังไม่อย่างลงมั่นยังไม่เกิดแต่พอมาฟังพอปุ๊บมันไขปุ๊บศรัทธามันเกิดทิฏฐิเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยความศรัทธาที่มันอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประกอบอื่นๆปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เงื่อนไขที่ทะลุทะลวงไปได้ใช่ครับนะมันเกิดตามมาเองถ้าเราอยู่ในยุคที่เขาบอกว่าโลกแบนแล้วมีคนมาบอกว่าโลกกลมโยมก็อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธนะว่าโลกมันไม่กลมหรอกมันแบนนะดังนั้นโยมจะเสพคำแบบไหนมาก็ตามวันเนี้ยพุทธวจนะเป็นอย่างเนี้ยโยมจะลองมาฟังดูไหมว่าเนี่ยคำพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าปุกุสาติเนี่ยศูนย์มาเลยปุถุชนมาเลยนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าเทศให้เนี่ยนะเห็นพระเจ้าก็ยังไม่รู้จักพระเจ้าเลยจนฟังพระเจ้าเทศไปเรื่อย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 รู้เลยว่าคนเนี้ยต้องพระพุทธเจ้าคนที่พูดได้ลึกซึ้งนะล้ำลึกขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้นั่นคือทำให้เรารู้ว่าถึงคุณจะศูนย์มาเนี่ยแต่ลองอ่านสิใช่ไหมโยมไม่มีความรู้อะไรมาเลยโยมมาพุทธวจนะไปอ่านอาตมาเชื่อว่าโยมต้องรู้เลยว่าคนนี้พระพุทธเจ้าพูดนะมีแต่สั่งสอนภิกขุแล้วมีแต่สั่งสอนเรื่องข้อธรรมที่ไม่มีการพูดเล่นพูดเพ้อเจ้อพูดอะไรสักอย่างข้อธรรมโลกุตระทั้งนั้นเลยใช่ไหมใครจะพูดได้ขนาดนี้นะคนในโลกและมีใครในโลกที่จะสนใจมาศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้นะไม่มีหรอกปุ๊บเราจะรู้ทันทีโอ้คนนี้พระพุทธเจ้านะหรืออย่างน้อยก็รู้ว่าคนเนี้ยมุ่งหวังความหลุดพ้นและรอบรู้และศึกษาเรื่องการหลุดพ้นเป็นหลักเลยนะอย่างแย่สุดเนี่ยต้องรู้ตรงนี้นะขอโอกาสพระอาจารย์อย่างกรณีที่ว่าเมื่อเราได้ฟังธรรมเราก็มีโอกาสบรรลุธรรมได้ในระหว่างที่ฟังผู้แสดงธรรมเองก็มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมในโอกาสที่แสดงอยู่ใช่ไหมก็มีทั้งทุกโอกาสนะครับนี่คือสิ่งที่บางทีเหมือนที่บอกว่าอย่าดูถูกตัวเองหรืออะไรว่าตัวเองเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะสามารถไปถึงได้แต่จริงๆอาจจะมีก็ได้แต่ว่าไอ้ตัวที่มันจะหย่อนลงไปให้พอดีให้เต็มเปี่ยมตรงนั้นมันยังไม่เกิดนะทิฏฐิมันก็เลยยังไม่เปลี่ยนครับใช่สีไปไม้สีไฟเนี่ยสีไปเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งท้อใจก่อนนะแล้วก็อย่าไปดูถูกตัวเองว่าโอ้อินทรีย์เราไม่ได้หรอกเราอย่างโน้นอย่างนี้ปรุงแต่งทั้งนั้นน่ะไม่มีใครตอบได้ของตัวเองก็ตอบยากนะแล้วยิ่งถ้าเราได้มาสดับในคำตถาคตแล้วด้วยเนี่ยโอ้ก็ถือว่าหลุดเข้ามาในกรอบนะไม่ธรรมดาแล้วแหละต้องสร้างอินทรีย์หรือความเกี่ยวข้องกับพระศาสดามาพอสมควร
ครับขออนุญาตครับอาจารย์ครับพอดีจะมีโอกาสที่จะได้ไปพบพระเนี่ยเยอะในช่วงนี้นะครับที่จะต้องไปอันนี้มันจะมีในส่วนที่ผมเคยถามพระอาจารย์อยู่ค้างคาอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยเป็นฆราวาสเนี่ยแล้วเราไปนำธรรมพระเจ้าไปบางโอกาสนี่มันไม่ใช่การที่เราจะไปเหมือนกับถกธรรมกับท่านแต่มันกลายเป็นเหมือนบางโอกาสเรามีโอกาสได้ไปแสดงนะครับไปบรรยายอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็มองว่าถ้าพระเนี่ยมาฟังกับเราปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องอาบัติเป็นปาจิตตีอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในการที่เราอนุเคราะห์ท่านถ้าท่านได้เห็นในสิ่งที่ถูกต้องปุ๊บเนี่ยพอท่านอย่างนี้คำสอนพระเจ้าเลยมุ่งไปตรงนี้ปุ๊บท่านมีโอกาสที่พัฒนาคุณธรรมของท่านไปได้ไกลกว่าการที่ท่านยังต้องเป็นปุถุชนที่จะต้องมาระมัดระวังในเงื่อนไขพวกนี้เนี่ยตรงนี้อยากจะได้ขอข้อชี้แนะจากพระอาจารย์นะครับเพราะถ้าไม่งั้นเขาก็จะอยู่ในเงื่อนไขที่อยู่ในสาวกภาสิทธิ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับนี่พี่กูมาฟังเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นอาบัตินะมันไม่ได้มีอะไรเป็นอาบัติก็ส่วนจริงๆการบวชเป็นภิกขุมาแล้วเนี่ยถ้าเขาบวชตามที่พระศาสดาตรัสไว้จริงๆเนี่ยเขาจะต้องได้รับการอบรมสั่งสอนจากอุปัชฌาย์นะซึ่งอุปัชฌาย์จะต้องชี้แจงข้อธรรมะของพระศาสดาให้กับเขาเป็นหลักอย่างเงี้ยแต่สมมุติว่าไม่มีแล้วเขาขวนขวายไปเนี่ยขวนขวายไปสอดแสวงหาเนี่ยคุณธรรมอยู่อันที่พระองค์ตรัสว่าเป็นผู้รู้จักน้ำที่ควรดื่มนะคือเขาไม่ได้แสดงธรรมให้กับคุณน่ะแต่คุณเงี่ยโสดลงสดับนะเอาหูไปฟังแต่คนนี้แสดงธรรมให้กับคนอื่นแต่คนนี้แอบฟังคนนี้บรรลุธรรมได้ครับอันนี้พระเจ้าเรียกคุณสมบัติพวกนี้เป็นผู้รู้จักน้ำที่ควรดื่มนะคือเอาเหตุการณ์จริงก็คือว่าผมเองบวช2 ครั้งถามว่าอุปชาเคยสอนอะไรไหมไม่เคยสอนมีในตอนที่ช่วงที่เข้าสู่การที่เราอยู่ในโบสถ์นะครับในการที่จะเข้าสู่การบวชนะครับซึ่งภาษาบาลีที่เราท่องมาก็ตามหรือท่านที่ได้ให้มาก็ตามเราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรนะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็บวชตามนั้นพอเราเช้ามาแล้วก็ออกไปบิณฑบาตญาติโยมก็นึกว่าเราเป็นพระน่าจะรู้แล้วนะครับเย็นกลับมาแล้วก็มานั่งมาทำวัดนะครับทำวัดเสร็จก็มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับจะปวดกี่วันกี่เดือนที่เราได้ประสบเองนะครับแต่วันหนึ่งเรามีโอกาสพอมาศึกษาพุทธวจนะได้มีโอกาสไปบรรยายให้กับผู้ที่เข้าปริวาสแต่กลายเป็นว่าญาติโยมที่ตามมานะครับมาเพื่อจะมาสร้างบุญสร้างกุศลว่ามีพระมาอยู่ปริวาสพระท่านก็เลยสงเคราะห์ญาติโยมก็เอาอย่างนั้นโยมได้บรรยายให้กับญาติโยมที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะก็เหมือนที่พระอาจารย์ว่าท่านเองก็ท่านได้ยินเพราะว่ามันเครื่องเสียงมันก็ดังไปทั่วนะครับอันนี้มันก็เป็นการที่เราก็ถือโอกาสในการอนุเคราะห์ในการที่จะนำธรรมะพระเจ้าไปขยายครับคือเราเอาคำพระศาสดาไปประกาศเนี่ยนะไปบอกต่อเนี่ยมันไม่มีข้อผิดเลยคือมันมีแต่ดีอ่ะนะเพราะคนที่ได้สดับเนี่ยมีแต่ประโยชน์ไม่มีข้อเสียและพระศาสดาบอกโอกาสที่สัตว์เนี่ยที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้สดับในคำตถาคตโอ้โหเกิดได้ยากมากนะเกิดได้ยากดังนั้นการไปบอกต่อพระองค์จึงบอกว่าเป็นรัตนะ5แก้ว5ประการที่หาได้ยากในโลกนะท่านอาจารย์ครับขอโอกาสนะครับมีพระสูตรไหนไหมครับที่ว่าผู้เจ้าเคยแสดงธรรมให้กับเทวดาที่อยู่ในชั้นสุทธาวาสหรือว่าอยู่ในชั้นที่สูงกว่ากามภพครับก็กรณีพระกพรหมนะที่ไปทรมานพรหมนะนั่นก็พระกพรหมก็อยู่พรหมกายิกาเพราะพระศาสดาบอกว่าเธอเนี่ยไม่เห็นอาภัสสระซึ่งอายุมากกว่า2 กัปนะนั้นจากเนื้อความในพระสูตรทำให้เรารู้ว่าพระกพรหมเนี่ยคือพรหมกายิกานะก็ไม่ได้สูงอะไรเลยแต่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นอมตะและไม่ตายซึ่งการโต้ตอบอย่างเนี้ย
มันต้องมีการได้สดับกันแล้วแหละนะส่วนสุทธาวาสเนี่ยก็ไม่เห็นมีการคุยธรรมะกันเลยนะเล่าประวัติอย่างเดียวว่าตัวเองทุกชั้นเลยนะตั้งแต่อวิหาถึงอคณิฏฐาเนี่ยจะเล่าแต่ประวัติตัวเองว่าสมัยมนุษย์เนี่ยเคยทำอะไรอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นะกามเนี่ยความพอใจได้พรากออกแล้วเลยมาในที่นี้จึงมาอุบัติขึ้นทั้ง5 ชั้นพูดแต่อย่างเงี้ยอย่างอื่นก็ไม่ได้คุยอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างชั้นสุทาวาสเนี่ยถ้าดูจากสังโยชน์ก็ยังเหลือตั้ง5ใช่ไหมครับใช่แล้วตัวเบ้งๆทั้งนั้นเลยใช่ยกตัวอย่างเช่นพวกมานะอวิชชารูปปราคะอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีใช่ไหมครับว่ามีการสอนธรรมะเพื่อละไอ้5สังโยชน์ที่เหลือเนี่ยครับใช่คือยังไงก็ปรินิพพานนะพวกนี้ก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้วนะแล้วพวกเนี้ยนะสังโยชน์สิ้นมาระดับหนึ่งแล้วนั่นคือพวกนี้ต้องเห็นเกิดดับเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นละเข้าใจละทิฏฐิเปลี่ยนได้เลยโสดาบันละสมบูรณ์ด้วยทิฏฐิแน่นอนเห็นการเกิดการดับยังไงก็ปรินิพพานแล้วก็ยังมีเวลาเยอะใช่ยังมีเวลายืนอายุยืนส่วนชั้นอย่างอรูปตั้งแต่อากาสาขึ้นไปนี่ก็ไม่มีพระสูตรที่บอกว่ามีไปแสดงธรรมอะไรก็ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีเพราะอากาสาขึ้นไปเนี่ยจะไปติดตรงที่เป็นเทวดาผู้มีอายุยืนยาวมากนะซึ่งไม่ใช่โอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์พระศาสดาก็ต้องพิจารณาแล้วถึงจะขึ้นไปก็คงจะทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์แล้วโยมคิดดูว่าขึ้นไปแต่ละชั้นเนี่ยผู้เจ้าคงใช้เวลาไม่เยอะถ้าใช้เวลาเยอะเนี่ยมนุษย์ข้างล่างตายเรียบหมดนะต้องเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไปแต่ละชั้นทีเนี่ยพวกพรหมพวกอะไรเนี่ยบอกโอ้โหเป็นโอกาสนะนานมากเลยที่ท่านจะเสด็จขึ้นมาเนี่ยก็เลยมองว่าโอ้โหเป็นโอกาสที่เลิศมากเลยนะดีใจกันยกใหญ่นะขอโอกาสครับท่านชั้นสุทาวาสนี่20,000 ถึง 60,000 กับเนี่ยแต่ละชั้นที่เขาอยู่กันเนี่ยไม่ใช่อากาสาสุทาวาสไม่เกิน 20,000ครับผมที่เขาอยู่กันเนี่ยเขาอยู่กันยังไงครับนั่งนอนหรือว่าเสพสุขไปหรือว่าทำสมาธิละนันทิหรือยังไงครับหรือรู้ว่าตัวเองจะต้องตายในวันนี้เดี๋ยวฉันไปรอไปทำวันนั้นก็ได้หรือยังไงครับอันนี้ไม่มีใครในสังสารวัฏรู้เพราะไม่มีใครไปเกิดแม้แต่ผู้เจ้าก็นะยังไม่เคยไปเกิดที่นี่ท่านยังเสด็จไปเยี่ยมเลยใช่ไหมคำถามอย่างสักครู่เนี่ยมันเข้าหลักไปเข้าเงื่อนไขอจินไตยไหมครับโลกาจินดาคิดเรื่องโลกครับนะก็คิดไปนี่การคิดแบบนี้ก็ต้องมาดูว่าพระศาสดามีตรัสไว้ไหมถ้ามันเกินที่พระศาสดาตรัสไว้เนี่ยบางเพราะมันจะเริ่มปรุงมากแล้วนะเพราะพระเจ้าจะตีกรอบองค์ความรู้ไว้แค่นี้บอกอย่าเกินนี้นี่ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานละเป็นใบไม้นอกกำมือละจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างก็คือเราบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองนะแล้วก็มีหลายพระสูตรท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังจากใครมานะครับแล้วก็ถ้าอย่างเนี้ยแสดงว่ามันมีที่เราได้ยินมาอย่างกรณีว่าสมัยที่เป็นฤาษีได้เจอพระเจ้าพระองค์นั้นท่านทำนายว่าต่อไปจะไปเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับอย่างเนี้ยนะครับมันจะขัดแย้งไหมครับขัดแย้งว่าท่านเคยได้ยินได้ฟังอันนี้ถือว่าเคยได้ยินได้ฟังใช่ไหมเพราะถ้าเจอในสมัยที่ท่านเป็นฤาษีท่านก็ต้องเคยได้ยินพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆที่จะทำนายเนี่ยท่านแสดงธรรมอะไรบ้างอย่างเนี้ยครับอ๋อไม่หรอกเพราะว่า
การที่ท่านถอยไปได้ตรงนั้นเนี่ยนะถ้าท่านยังไม่ตรัสรู้เนี่ยท่านจะไม่รู้ว่าธรรมะอะไรคือธรรมะที่เป็นไปเพื่อนิพพานเพราะต่างคนต่างสอนหมดแหละสมมติว่าโยมไม่รู้อริยสัจเดินมาในศาลาเนี่ยทุกคนก็สอนเลยทุกคนเป็นศาสดาหมดเลยสอนโยมไม่รู้อริยสัจสี่มีคนคนหนึ่งพูดอริยสัจสี่โยมจะรู้ได้ยังไงว่าตรงเนี้ยคือธรรมะที่เข้าถึงนิพพานก็ไม่สามารถรู้นอกจากตัวเองรู้พอตัวเองตรัสรู้ได้อาสวะขยญาณซึ่งเป็นญาณที่3ตัวเองรู้แล้วว่าอันนี้หลุดพ้นพอหลุดพ้นปุ๊บญาณอย่างรู้ถอยหลังมาปุ๊บเห็นคนในศาลานี้ทั้งหมดสอนคนนี้สอนนะแบบสัญชัยปริพาชกคนนี้สอนแบบชดินคนนี้สอนคนนี้พูดอริยสัจสี่โอ้คนนี้แหละพระพุทธเจ้าใช่ไหมสอนเหมือนเราอย่างเงี้ยเพราะนั้นการตรัสรู้ต้องมีก่อนเมื่อการตรัสรู้มีพัวเนี่ยความเป็นพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นทันทีตั้งแต่ราตรีที่ตรัสรู้ใช่ไหมและถ้อยคำก็ผิดไม่ได้บารมีทุกอย่างพร้อมนะดังนั้นด้วยความพร้อมตรงเนี้ยท่านไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปนั่งจำพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนแล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยความรู้ในสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยเท่ากันนะก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ปุเพนิวาสานุสติญาณเพื่อจะดูว่าพระเจ้าองค์นี้เคยพูดอะไรไว้แล้วก็จำเอามาพูดตัวท่านรู้เองได้ในปัจจุบันนี้อย่างนี้ว่าวันนี้เรามีแม้กระทั่งภิกขุสงฆ์เราเนี่ยนะครับท่านก็ประกาศว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าเงื่อนไขอย่างเนี้ยนะครับมันกลายเป็นทำให้ญาติโยมเกิดความศรัทธาว่าโอ้ท่านกำลังบำเพ็ญตนเพื่อจะไปเป็นพระเจ้าโยมก็ประกาศได้ครับโยมก็ประกาศและทุกคนประกาศได้หมดนะครับนะเพราะมันไม่จำเป็นจะต้องภิกขุประกาศเนี่ยใครก็ประกาศได้ครับเพราะทุกคนคือสัตว์ในสังสารวัฏครับแต่เจตนาในการประกาศไม่เหมือนกันเจตนาในการประกาศเนี่ยคือบางคนในประกาศเพื่อจะไปเดินไปสู่ความหลุดพ้นแต่บางคนประกาศเพื่อให้เกิดนะครับความศรัทธาเลื่อมใสต่อตนซึ่งขณะนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ในสิ่งที่จะไปนะครับครับใช่และการมาอยู่ในพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเนี่ยพระองค์ก็สอนเพื่อหลุดพ้นนะพระองค์ไม่ได้ชักชวนสอนให้เราไปเป็นผู้เจ้าองค์หน้านะแต่คำสอนของการเป็นผู้เจ้าองค์หน้าเนี่ยจะแฝงเอาไว้นะสังเกตเอาเองเช่นมรรคมีองค์8เนี่ยให้ผลไม่เว้นแม้แต่ความเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะอยากเป็นผู้เจ้าใช่ไหมประพฤติมรรค8ไปสิแล้วประพฤติมรรค8เนี่ยยังไงก็ต้องได้เป็นอรหันต์แต่ถ้าคุณมีปณิธานตั้งแต่อดีตการนานไกลว่าจะเป็นผู้เจ้านะคุณก็จะต่อยอดของคุณได้เองและการต่อยอดของคุณเนี่ยคนปรารถนาณวันนี้ที่จะเป็นผู้เจ้าเนี่ยมากมายมหาศาลนะแต่ต้องจบจากช่วงนี้ไปจนถึงมนุษย์อายุ10 ปีฆ่ากันตายทั้งโลกแล้วมนุษย์พัฒนาขึ้นจนอายุ 80,000 ปีครั้งหนึ่งพระเจ้าอีกพระองค์ถึงจะมาเกิด ถ้าโยมปรารถนาเป็นผู้เจ้าวันนี้นะคนนี้ก็ปรารถนาเป็นผู้เจ้านะไม่รู้ล่ะนะว่าใครจะได้ซึ่งอาจจะไม่ได้เพราะมันมากมายมหาศาลที่จะปรารถนาเยอะแยะไปหมดใครจะรู้ว่าใครคือผู้เจ้าองค์หน้าแต่แน่ๆโยมต้องไปนรกอีกหลายล้านรอบนะดังนั้นใครปรารถนาพระเจ้าคุณรับเลยนรกอีกหลายล้านรอบคุณทนไหวไหมล่ะใครอยากทนก็ทนไปรู้ธรรมะขนาดนี้อยากไปนรกต่อก็เอานะเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่เป็นอริยบุคคลเนี่ยแล้วคุณจะรอคุณสมมุติคุณไม่ใช่พระเจ้าองค์หน้าหรือจะเป็นองค์หน้าก็ตามโอ้โหก็ยังอีกหลายรอบเลยนะความเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็เกิดมาทุกภพเหมือนกันนะท่านก็บอกท่านเกิดมาทุกภพไหนที่ไม่เคยเกิดนี่ถ้าหาไม่ได้เลยนอกจากสุทธาวาสยังไม่แต่โสดาบันเนี่ยยังไงก็ไปผ่านนรกอีกแล้วเราจะไปผ่านทำอะไรนะในเมื่อพระพุทธเจ้าก็ได้บอกสอนแล้วและอยู่ในธรรมวินัยของพระองค์เราก็
เอาหลุดพ้นเพราะความเป็นพระพุทธเจ้ากับความเป็นสาวกเนี่ยก็เสมอกันที่การหลุดพ้นก็เท่ากันนะอย่างนี้กรณีนี้พระสูตรในพุทธวจนะเรามีไหมครับอย่างกรณีที่เมื่อก่อนเราได้ยินได้ฟังมาว่าการปรารถนาจะเป็นพระเจ้านะครับคิดแล้วก็ประกาศธรรมนะครับไปสู่กี่กับกี่จนกระทั่งกี่อสงไขยอย่างนี้นะครับในพุทธวจนะเรามีไหมครับก็ยังไม่เจอนะไม่เจอใช่ไหมครับครับเพราะว่าเราเห็นว่าไปที่ไหนปุ๊บท่านปรารถนาจะเป็นพระเจ้าท่านประกาศท่านบำเพ็ญไปสู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยครับครับ20รู้สึกอสงไขยแสนกับหรืออะไรเนี่ยครับที่บอกว่านี่คือการประกาศที่ไปสู่การที่เป็นพระเจ้าบำเพ็ญมาไม่มีใช่ไหมครับก็ปรุงเองอะครับอันนี้ก็อยู่ในที่เราจะเจอเยอะๆนะไปวัดต่างๆเราก็จะได้ยินได้ฟังบ่อยๆใครจะปรุงแต่งยังไงก็ปรุงแต่งไปก็แล้วแต่ศรัทธาใครจะเชื่อก็เชื่อก็ไม่ได้ว่ากันนะนับถืออะไรก็นับถือไปสิแต่หลุดพ้นได้หรือเปล่านะท่านอาจารย์ครับขอโอกาสนิดนึงคือเมื่อกี้ผมได้คำตอบแล้วว่าในพระสูตรเท่าที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าที่พระเจ้าเสด็จขึ้นไปแสดงธรรมให้กับเทวดาชั้นอรูปเนี่ยยังไม่เจอนะครับแต่ส่วนในภพมนุษย์เนี่ยสมมติว่ามีบางคนเนี่ยเขาได้สมาธิถึงขั้นอากาสาเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับว่าไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะสอนไม่ได้ก็ยังสอนได้อยู่สอนได้เพราะเขาได้สดับจากมนุษย์ไงครับคือยังถึงแม้เพราะว่าตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเองก็ยังมีสัญญาและใจใช่ไหมครับเทวดาชั้นขอโทษนะฮะคือมนุษย์ที่ได้สมาธิชั้นอากาสาก็ยังมีสัญญาและใจอยู่ใช่จนกระทั่งถึงอากินถึงจะหยุดอยู่แค่นั้นพอถ้าหลุดจากอากินไปแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นเนวะสัญญากับสัญญาเวชิตนิโรธซึ่งสัญญาและใจก็มีมั่งไม่มีมั่งใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้นี่ผมก็จะถูกใช่ไหมครับใช่ก็คือต้องพูดแยกไปอีกระดับหนึ่งคืออีก2สมาธิจะคุณสมบัติจะแยกไปพูดเดียวๆเลยก็ขึ้นอยู่กับเหตุเขามีเหตุปัจจัยอะไรนะก็ต้องมาพิจารณาทีละเรื่องเป็นเดียวๆไปเลย2อันนี้ครับแต่ตัวในส่วนของผู้เจ้าของเราองค์ปัจจุบันเนี่ยตอนที่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับว่าตอนที่ตรัสรู้เนี่ยก็ฌาน4แล้วก็น้อมจิตไปยังปุเพนิวาสานุสติญาณจตุปปาตญาณแล้วก็อาสวะขยญาณคือได้วิชา3ก็คือจบที่ฌาน4แล้วก็ได้วิชา3ไม่ได้ไปไกลถึงขั้นนั้นถึงเกินขึ้นไปถึงระดับที่เหนือกว่าฌาน4ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับใช่โอเคครับพระอาจารย์คะเป็นผู้ปฏิบัติใหม่อะค่ะอยากจะขอคำแนะนำจากอาจารย์พระอาจารย์ว่าเวลานั่งสมาธิทำอย่างไรให้ถูกต้องหรือว่าการเดินจงกรมเวลาเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์จะต้องเดินยังไงถึงจะถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการศึกษาพุทธวจนะด้วยอะค่ะว่าควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนอะค่ะก็เริ่มต้นจากการที่ฟังแล้วก็อ่านถ้าไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านก็เหมือนไม่ได้เสพครบอะนะอยากจะเสพครบคำพระศาสดาแต่ไม่เคยฟังไม่เคยอ่านแล้วจะว่ามีการเสพครบได้ยังไงนั้นต้องมีการสดับก่อนแล้วก็เสพครบให้เยอะส่วนนั่งสมาธิเดินจงกรมก็นั่งตามปกติเดินตามปกติเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปแต่ใจอย่าฟุ้งออกไปนะส่วนท่านั่งเนี่ยพระศาสดาก็จะแนะนำนิดนึงว่านั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวนี่ทำแค่นี้นะแล้วถ้าจิตมันเคลื่อนออกจากลมไปก็ให้ละนันทิคือความเพลินอย่าปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์นะอย่าปล่อยจิตให้ผูกติดไปกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิ ละแล้วไม่ใช่วิ่งไปรู้อารมณ์อื่นต่อกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจหรือกายของเราหลักการทำแค่นี้จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนกายมันจะทำอะไรก็เรื่องของมันใจจะทำแบบนี้
ใจเราจะตั้งอยู่ที่กายเดินก็เดินเอาใจอยู่ที่กายแล้วก็เดินไปนะไม่มีมาสร้างรูปแบบอะไรพระศาสดาก็ไม่มีมาสร้างรูปแบบว่าเดินเธอจะต้องนะทำอย่างนั้นตะแคงขาเขย่งขามายกขาอย่างนั้นเนี่ยไม่มีนะ ท่านบอกเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งใช่ไหมเนี่ยยืนรู้ว่ายืนนะนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนแค่นี้พอละจิตเคลื่อนปุ๊บดึงกลับมารู้อยู่กับการเดินต่อเนี่ยเราทำแค่เนี้ยแล้วก็สั่งสมสุตตะไปฟังให้มากอ่านให้มากนะสุตตะเกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติส่วนการชำนาญหรือไม่ชำนาญขึ้นอยู่กับของเก่าเราเยอะไม่เยอะกุศลมูลหรืออกุศลมูลเยอะกว่ากันแล้วก็ความเพียรณปัจจุบันในความเป็นมนุษย์เนี่ยเร่งฝีเท้าได้นะโยมสามารถเร่งฝีเท้าจนถึงอรหันต์ได้เลยในภพมนุษย์เป็นภพที่พัฒนาได้เร็วมากซึ่งเป็นเหตุให้เทวดาเนี่ยอยากมาเกิดในภพมนุษย์ฉะนั้นภพมนุษย์จึงเป็นสุคติของเทวดาเทวดาตายแล้วปรารถนาจะเกิดเป็นมนุษย์เพราะคุณสมบัติ3อย่างที่เหนือกว่าเทวดาการมีสติการมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอดเห็นไหมตัวประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอดเนี่ยเป็นตัวที่เทวดาอยากได้ถ้าเราแตะโสดาบันปุ๊บเนี่ยเราเร่งอีกนิดนึงเนี่ยเราได้ถึงอรหันต์เลยเฉือนกันที่ความเพียรละแต่ภาพรวมคือเฉือนกันที่อินทรีย์5ศรัทธาโยมแค่ไหนวิริยะสติสมาธิปัญญา5ตัวนี้เครื่องวัดความเร็วก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบรู้เส้นทางถูกแล้วว่าคำสอนของใครที่ถูกพระพุทธเจ้าแล้วก็เสพครบแต่คำพระศาสดาอย่าไปฟังคนโน้นคนนี้ว่าคำผู้เจ้ายากยากก็ยากก็ไม่เป็นไรอยากจะรู้ว่ายากยังไงเนี่ยยากท้าทายดีนักเนี่ยยากอยากจะรู้สิยากไหมเข้าไปอ่านก็ไม่ได้เห็นยากอะไรนะส่วนใหญ่มีแต่คำขู่กันเฉยๆถามว่าขู่อย่างนั้นแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ไหมมีแต่เสียประโยชน์เป็นการไปดิสเครดิตคำศาสดาตัวเองไม่ให้คนอื่นเข้าไปเสพครบเพราะดันไปบอกเขาว่ายากนะอย่าไปเสพครบนะยากนั่นเห็นไหมดูถูกศาสดาตัวเองนะจริงๆมันต้องเชียร์พระศาสดาเรามีคำสอนที่เลิศที่สุดเก่งที่สุดใครจะสอนเก่งกว่าศาสดาไม่มีแล้วจริงไหมเป็นธรรมะที่ต้องชวนกันเข้ามาดูไม่ใช่อย่ามาดูอันนี้ธรรมะอันนี้อย่ามาดูเขามีแต่ว่าโอปานายิโกใช่ไหมเอหิปัสสิโกใช่ไหมชวนกันเข้ามาดูนี่คือความถูกต้องที่ศาสดาก็ทรงสอนไว้นั้นถ้าเราไปพูดตำหนิคำศาสดาเราเนี่ยจบเลยหมดท่าเลยใช่ไหมไม่ได้ต้องช่วยกันขอโอกาสอาจารย์มันมีเหตุครับอาจารย์เพราะว่าเราไปวัดเนี่ยเราก็เหมือนที่เราก็คิดว่าสงฆ์เนี่ยท่านรู้ธรรมใช่ไหมว่าเป็นธรรมะของพระศาสดาแต่ท่านก็จดจำมาจากไหนก็เราก็ไม่รู้จากครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือก็แล้วแต่ท่านก็มาถ่ายทอดท่านก็ถ่ายทอดไปมันก็ทำให้เราไม่เกิดปัญญาที่จะเข้าไปรู้เหมือนกับถ้าเกิดเป็นคำพระเจ้าประโยคนี้มันสามารถเข้าใจได้สามารถนำไปปฏิบัติได้เห็นผลจริงแต่ว่าที่เราได้ยินมาตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถนำไปปฏิบัติให้เห็นผลจริงได้เราจึงมีชาวพุทธหลายๆคนที่เปลี่ยนศาสนาเพราะว่าอยู่ตอนที่ทุกข์ก็ไม่รู้ทุกข์จากอะไรจะหาทางแก้ดับทุกข์ในตัวเองก็ไม่มีมันก็เลยกลายเป็นปัญหาก็เลยคิดว่ายากอย่างเงี้ยครับอาจารย์แต่ว่ามันไม่เจอของจริงครับใช่เจอของปลอมแล้วของปลอมนั้นน่ะใช้ชื่อของพระพุทธเจ้าต่อนะเนี่ยเป็นอย่างนั้นนั้นจริงๆมีตั้งแต่ใน ในสมัยก่อนโน้นเนี่ย
นะก็ได้มีเรื่องพูดกันตรงนี้อยู่เป็นระดับผู้ปกครองของประเทศเลยเนี่ยนะพูดเรื่องว่าคนเราเนี่ยชอบเอาคำตัวเองแล้วไปอ้างว่าเป็นพระพุทธเจ้าพูดนะเขามีมานานแล้วนะผมเจอกับตัวเองเพราะฉะนั้นเราได้ยินเรื่องของสาวกเนี่ยพูดในเรื่องของการได้ฟังเรื่องของการเทศมหาชาตินะถ้าฟังในวันเดียวนะจบกี่กันนะจะได้ไปอย่างนั้นอย่างนี้วันทั้งวันเราไม่ไปไหนเลยพระอาจารย์ขนาดมีธุระจำเป็นเนี่ยต้องรอนะครับอยู่ในรถก็ต้องฟังเพื่อจะให้มันจบนะครับเพราะถ้าเกิดเลยขับเลยเดี๋ยวปรากฏสัญญาณมันหายเดี๋ยวเราจะไม่ได้สามารถฟังให้จบในภายในวันเดียวอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์หรือแม้กระทั่งพระอภิธรรมเนี่ยครับเรียนรู้กันโอ้โหไม่รู้จิตกี่ดวงสารพัดหมดไล่ปรากฏไม่รู้เรื่องเลยนะครับแล้วก็เราก็เห็นน่าสงสารคือคนที่อายุสูงอายุท่านก็อยากจะมาศึกษามาปฏิบัติท่านก็ไปเรียนอภิธรรมกันอยู่อย่างนั้นนะครับพระอาจารย์แล้วปรากฏว่าท่านก็ไปไม่ถึงไหนเพราะท่านก็มันไม่ใช่คำที่มันสามารถจะทำให้เกิดปัญญาได้พระอาจารย์จะทำให้เกิดการเนื่นช้าครับเดี๋ยวมั้งท่านอาจารย์ครับกลับมาเรื่องของ กามราคะนะครับกับภาวะราคะนะครับคือคำว่ากามราคะเนี่ยผมคิดว่าผมเข้าใจนะครับเพราะว่าเราพูดกันเยอะมากเลยนะครับแล้วถ้าละได้เนี่ยก็อย่างน้อยๆก็อนาคามีถูกไหมครับใช่จะเป็นชั้นไหนก็แล้วแต่ครับบวกกับสังโยชน์ตามอินทรีย์กับทีนี้เพราะว่าราคะเนี่ยที่พูดเนี่ยความต่างอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมมองว่ามันใกล้กันมากเลยคือการที่เรามีราคะอยู่ในภพเนี่ยก็คือแปลว่าเรายังติดอยู่ในกามอยู่แต่เหมือนผู้เจ้าพูดสองตัวเนี่ยแยกออกจากกันคือกามกับภาวะอยู่ที่การจัดกลุ่มนะภพสามเนี่ยกามภพรูปภพอรูปภพจริงๆการพรากจากกามเนี่ยคือพรากจากก้อนกามภพซึ่งกามโยคะก็คือกามภพเหมือนกันมันก็อันเดียวกันนะดังนั้นกามโยคะหรือตัวกามภพเนี่ยมันก็คือภวะโยคะภวะโยคะเนี่ยจะคลุมเลยก็ได้ทั้ง3ก้อนเลยก็ได้สมมติว่าโยมเข้ามาปฏิบัติปุ๊บโยมจัดการภวะโยคะอย่างเดียวเลยปัญญาแทงตลอดสูงมากก็เหมือนกับมาลุงกายบุตรหรือว่าพายะนั่นน่ะเล่นภวะโยคะเลยนะสักแต่ว่ารู้ปุ๊บวางรู้ปุ๊บวางรู้ปุ๊บวางไม่สนใจนะต่อให้เราเนี่ยรู้ข้อธรรมอันเนี้ยสักแต่ว่ารู้เนี่ยแต่เราก็มีกำลังทำไม่ไหวนะแต่พายะทำได้เราลองนั่งสมาธิแล้วรู้มาปุ๊บวางรู้มาปุ๊บวางเนี่ยเครียดเหนื่อยไม่ทันใช่ไหมไม่ทันหรอกจิตมันเร็วไงใช่ไหมดังนั้นคนที่เข้าใจแล้วก็ทำได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะของเก่ามันต้องมีนะต้องมีพอสมควรแล้วเข้าใจปัญญาต้องสูงมากเลยสติอะไรต้องดีแปลว่าภาวะโยคะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำก็คือมันคล้ายๆกับละนันทีไหมละนันทีเลยล่ะละนันทีเลยโดยตรงเลยละนันทีเนี่ยดูแล้วคือเป็นการละอุปติปฏิลาภิการนี้กับภาวะปฏิลาภิการนี้เลย2ตัวนี้โดยตรงเลยพระสูตรนี้ทำให้ละนันทีเนี่ยมันมีความแน่นหนาถาวรขึ้นมากเลยนะว่ามันทำให้สังโยชน์อะไรดับลงไปได้นะคือสังโยชน์ที่สร้างเกิดกับสังโยชน์ที่สร้างภพใกล้กันมากอาจารย์ก็ใกล้กันอย่างนี้ใช่ไหมถ้าวิญญาณังปฏิทิตังปึ้งลงไปเนี่ยภพงอกไหมถ้ายังไม่งอกยังไม่ชาตินะถ้างอกปุ๊บเนี่ยเป็นชาติเมล็ดพืชเนี่ยปลิวตกปึ้งงอกไหมยังไม่งอกยังไม่มีชาตินะแต่ความที่จิตเนี่ยมันเป็นนามธรรมเนี่ยตกปุ๊บงอกปั๊บเลยเนี่ยนะเวลาโยมเนี่ยนั่งสมาธิรู้ลมเนี่ยหลุดไปคิดปุ๊บเนี่ยคิดต่อมาปุ๊บทันทีเลยหลุดคิดปุ๊บคิดต่อทันทีเลยไม่รอคิดแล้วเดี๋ยวรอค่อยคิดต่อกันไม่มีนะโอ้มันเร็วมากนะ
อย่างดีก็คือพอคิดปุ๊บเปลี่ยนเรื่องคิดใหม่เปลี่ยนเรื่องคิดใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยภาวะโยคะเนี่ยภาวะถูกเปลี่ยนภพเรื่อยๆเนี่ยแต่พอภพไหนถูกใจปุ๊บคิดต่อนั่นน่ะอุปติเกิดแล้วนะถ้าอาจารย์มีตัวอย่างปฏิปทาของยกตัวอย่างเช่นเนี่ยกามราคะวิสังยุตโตยศละกามพลาดออกจากกามโดยใช้ภพโดยใช้ละภาวะโยคะใช่ไหมกับตัวอย่างที่เป็นแบบภาวะโยคะวิสังยุตโตเนี่ยคือละภพตัวอย่างเหมือนกันแต่มันเป็นภพที่ต่างกันโยมจะละกามภพเนี่ยมันก็คือละภพก็คือภาวะโยคะแต่เป็นภาวะโยคะในส่วนกรรมธาตุและกรรมสัญญาและกรรมสังกัปปะนั่นคือรวมก็คือกามวิตกเพราะกามวิตกเนี่ยประกอบด้วยกรรมธาตุกรรมสัญญากรรมสังกัปปะนะฉะนั้นกรรมภพตรงนี้ไม่ใช่กรรมวิตกอย่างเดียวด้วยพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตก3อันนี้ก็คือการคิดนั่นเองการคิดนั้นจะต้องอาศัยตัวธาตุมันก่อนดังนั้นการคิดในเรื่องการต้องอาศัยกรรมธาตุแล้วมีกรรมสัญญาแล้วมีกรรมสังกัปปะการจะคิดในเรื่องพยาบาทต้องอาศัยพยาปาทธาตุมีพยาปาทสัญญามีพยาปาทสังกัปปะการคิดในเรื่องการเบียดเบียนคนนี้จะเริ่มเบียดเบียนแล้วคนนี้วิญญาณต้องไปตั้งในอวิหิงสาธาตุนะวิหิงสาธาตุแล้วก็วิหิงสาสัญญาและวิหิงสาสังกัปปะนะมันก็คือการคิดกันนึกและมันก็คือภพอย่างหนึ่งนั่นเองเป็นแต่เพียงพระศาสดาเนี่ยจัดกลุ่มนะเรียกกลุ่มนี้นะภพแบบนี้นะจะเรียกกามภพก็ได้หรือว่ากามธาตุก็ได้หรือว่าสังโยชน์เบื้องต่ำก็ได้เนี่ยหรือจะเรียกตาหูจมูกลิ้นกายก็ได้หรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ได้นะจะเรียกแบบไหนอยู่ที่จะเรียกเขานะดังนั้นเหมือนกันนะโยมละภาวะโยคะได้ล้มหมดนะถ้าโยมกำลังละอุปติก็ได้กำลังเพลินในอารมณ์อย่างนี้ละการเพลินในอารมณ์ให้มันเพลินน้อยลงสั้นลงแล้วสมมุติว่าโยมยังละกามไม่ได้โยมก็เท่ากับละอุปติตั้งแต่กามไปยันนู่นสังโยชน์เบื้องสูงไล่มันเก็บมันเรียบเลยแต่ใช้เครื่องมือเดียวคืออุปติปฏิลาภิการนี้ซึ่งถ้าโยมทำสำเร็จคืออันตราปรินิพพายีอย่างนี้นี่คือความต่างกันของคนที่หยิบเครื่องมือคนเนี้ยเริ่มต้นเดินเนี่ยหยิบเครื่องมืออะไรนะและการจะหยิบเครื่องมือเนี่ยมันก็อยู่ที่ปัญญาเขาศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเขาอยากใช้เครื่องมืออะไรเขาเคยสั่งสมอะไรมาเขาศรัทธาอะไรนะโยมก็จะหยิบเครื่องมือไปตามนั้นนะพระศาสดาก็ให้หยิบเครื่องมือตามที่พระองค์สรรเสริญพระองค์สรรเสริญอะไรหยิบตรงนั้นก่อนนั้นพระองค์มองแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยหยิบเครื่องมือเนี้ยได้ผลอย่าไปคิดเองอย่าไปนั่งปรุงเองนะง่ายที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าสรรเสริญอะไรไว้เดินตามนั้นเราก็เลยมาชี้ให้ว่าละนันทีเนี่ยนะเหตุผลมันคืออะไรทำไมมันถึงเร็วเพราะอะไรละแล้วกำลังเจริญมรรคอะไรนะคือเรากำลังเห็นเกิดและดับเห็นเกิดดับแล้วเนี่ยสังโยชน์อะไรหายไปคือสังโยชน์ที่สร้างเกิดสังโยชน์ที่สร้างภพนะหายตัวเดียวเป็นอันตราปรินิพพายีหาย2ตัวเป็นอรหันต์ละ2ตัวล้มกระดานทั้งหมดภพทั้งหมดเกลี้ยงกามธาตุกามภพไม่ต้องไปพูดเพราะถ้าตัวละเอียดล้มได้ตัวหยาบก็ล้มได้หมดพอเข้าใจกันไหมนะเป็นมรรควิธีที่พูดมานานนะครับละนันทิแต่พอจะไปเข้าใจในเนื้อหามันเราต้องไปดูเนื้อหามันก่อนพอเนื้อหาว่าละนันทิทำไมพอเรารู้เนื้อหาปุ๊บก็มากลับมาอยู่ที่ละนันทิมันก็จะเป็นมรรควิธีที่ง่ายที่พระอาจารย์ถ่ายทอดมาตลอดซึ่งใช้แล้วมันก็ได้ผลแต่บางครั้งมันก็เพลินครับเพราะเราจับวิญญาณไม่ทันก็พอไหลไปถึงระดับไหนก็
วางก็กลับมาอยู่กับอาณาหรือละนันทีเหมือนเดิม เราลองเปรียบเทียบสิโยมยกมรรควิธีอะไรก็ได้ในโลกเนี่ยที่โยมใช้อยู่มรรควิธีพวกนั้นนะสร้างการเกิดและสร้างภพหมดเลยยกตัวอย่างอาหารเลปฏิกูลสัญญาพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูลสร้างภพไหมสร้างนั่งคิดปรุงเรื่องอาหารเป็นปฏิกูลคิดทั้งนั้นเลยนะที่แน่ๆสังโยชน์คืออุปติปฏิลาภิกานี้เนี่ยเต็มหนึ่งสองภวะปฏิลาภิกานี้เต็มสองตัวเนี่ยยังละไม่ได้แน่ๆนะและถ้าโยมสำเร็จมรรควิธีของอาหารเลยปฏิกูลสัญญา โยมก็ต้องเข้ามาเจอเรื่องอุปติปฏิลาภิกานี้กับภวะปฏิลาภิกานี้ยังไงก็ต้องชนสองตัวนี้นะถ้าเราเข้าใจคำว่าภพกับชาติตราบใดที่ชาติยังไม่สิ้นภพยังไม่สิ้นเนี่ยการเกิดยังมีแน่นอนเพราะขนาดที่เราดับชาติได้เนี่ยนะแต่ภพยังดับไม่ได้เนี่ยโอ้โหสังโยชน์ที่สร้างภพยังเหนียวยังมาเลยนะยังจะทำให้เราเกิดต่อเลยล่ะขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ค่ะขอโอกาสถามว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้พอถึงเวลาสุดท้ายพอเราต้องตายไปอะค่ะชาติใหม่ที่เราจะไปเกิดเนี่ยขึ้นอยู่กับลมหายใจสุดท้ายอันเดียวเลยเหรอคะบุญหรือบาปที่เราทำมาตลอดชีวิตจะไปสร้างเป็นอีกหลายๆชาติของเราต้องไปเกิดอีกไหมคะหรือขึ้นกับลมหายใจสุดท้ายอันเดียวเลยค่ะขึ้นอยู่กับวิญญาณไปตั้งตรงไหนวิญญาณไปตั้งตรงไหนลมหายใจสุดท้ายไม่มีใครตอบได้ว่าลมหายใจครั้งไหนจะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะไม่มีใครตอบได้ว่าร่างกายมันจะพังเมื่อไหร่ไงร่างกายพังเมื่อไหร่แล้ววิญญาณตอนที่ร่างกายพังไปตั้งตรงไหนเราเลยเรียกตรงนั้นว่าลมหายใจสุดท้ายดังนั้นคำว่าลมหายใจสุดท้ายมันถูกเรียกทีหลังนะการที่วิญญาณไปตั้งมันต้องมีมาก่อนนะนั่นคือหลักๆโยมต้องรู้ว่าวิญญาณตั้งตรงไหนตรงนั้นคือที่เกิดส่วนตรงนั้นจะเรียกว่าลมหายใจสุดท้ายหรือก่อนสุดท้ายหรืออะไรไม่รู้แหละนะแต่วิญญาณตั้งตรงนั้นเกิดตรงนั้นถ้าวิญญาณโยมไปตั้งตรงนั้นแล้วร่างกายพังพอดีนั่นคือที่เกิดใหม่โยมนะตัวอื่นไม่สนใจนะก็คือขึ้นอยู่กับนาทีสุดท้ายนั้นวิญญาณเราไปตั้งตรงขันไหนอย่างนั้นใช่ไหมใช่ตรงนั้นก็เป็นผืนนาต่อไปค่ะบุญหรือบาปที่สร้างมาตลอดชีวิตเหมือนองคุลิมานนี่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีบุญต้องไปเกิดรออีก10ชาติบาปต้องไปเกิดอีก20ชาติมันก็ส่งผลณขณะนั้นแล้วบุญบาปที่โยมสร้างมาทั้งหมดมันจะส่งผลว่าโยมจะคิดอะไรต่อไปความคิดที่โยมจะคิดต่อไปเนี่ยโยมว่าอะไรส่งผลล่ะตัณหามันส่งผลตัณหามันมาจากไหนมันก็มาจากอวิชชาเนี่ยใช่ไหมอดีตที่โยมทำมาทั้งหมดนั่งสมาธิมันถึงฟุ้งโอ้โหจัดการมันยากเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมนั่นน่ะของเก่ามันส่งผลอยู่ตลอดเวลามันส่งผลตลอดไม่ใช่มันหยุดส่งผลแช่นิ่งๆมันส่งผลตลอดนะนั้นตัวนี้คืออนุสัยหรืออุปนิสัยโยมสร้างความดีอุปนิสัยก็ส่งผลอยู่ตลอดดังนั้นสองฝั่งเนี่ยตีกันนะมรรคก็ฆ่ากิเลสก็นะสู้กันนะพระศาสดาก็ให้ตรวจแค่1วันเนี่ย24ชั่วโมงเนี่ยวันทั้งวันเนี่ยเธออยู่ด้วยอกุศลหรือกุศลใช่ไหมเนี่ยส่งผลแล้วกรรมทั้งหมดเนี่ยมันมาส่งผลให้โยมเนี่ยคิดอกุศลเยอะมากกว่ากุศลแต่พอเรามาภาวนากุศลก็เริ่มมากขึ้นภาวนาทีอกุศลเกิดน้อยลงวันๆโยมก็คิดกุศลมากกว่าอกุศลแต่ทีนี้ไปได้ตลอดไหมเป็นแค่ช่วงเข้าคอร์สออกคอร์สก็โอ้โหอกุศลบานอีกต่อเหมือนเดิมเนี่ยนะเราก็เลยต้องทำต่อเนื่องไงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะเบียดพื้นที่อกุศลออกไปให้เป็นปกติวิสัยเลยนะถ้าโยมสามารถทำให้มันเป็นปกติได้ระดับหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะเรียกแล้วอันเนี้ยสัทธานุสาลีนะ
อันเนี้ยธรรมานุสาลีอันนี้โสดาบันนะยังได้ความเป็นปกติระดับหนึ่งละเช่นทิฏฐิที่ผิดเนี่ยล้มหมดเราทำความดีมาจนกระทั่งเราสามารถเปลี่ยนความเห็นนะสักยทิฏฐิล้มนะละได้หมดดังนั้นความดีที่ทำเนี่ยดีแบบไหนดีแบบเพื่อเป็นไปเพื่อละสักยทิฏฐิไหมถ้าดีแบบที่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อละสักยทิฏฐิก็ไม่ได้มีประโยชน์นะมันก็เป็นความดีแบบปุถุชนนะไม่ใช่ของอริยะนะโยมบูชาเป็นความดีไหมบูชาดีแต่ก็มีเงื่อนไขอีกบูชาแล้วสัตว์ล้มตายอันนี้นรกบูชาแล้วสัตว์ไม่ล้มตายอันนี้ไม่นรกเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์แต่จบจากสวรรค์ลงนรกต่อไหมลงต่อนิพพานไหมยังโยมต้องบูชาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องรู้จักพระพุทธเจ้าพอรู้จักพระพุทธเจ้าศรัทธาสัมปทามีพัวเนี่ยนะโยมจะมาเริ่มใส่พระธรรมทันทีเพราะพระธรรมออกจากปากคนที่ชื่อพระพุทธเจ้านะแล้วโยมก็จะเกิดความเริ่มใส่ในพระสงฆ์ทันทีว่าพระสงฆ์คือคนที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วมาเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโยมจะรู้จัก3สิ่งนี้และเริ่มศรัทธา3สิ่งนี้สัมมาทิฏฐิมาแล้วนะเป็นขั้นโลกุตละละเป็นเบื้องปลายละอย่างเงี้ยดังนั้นความดีที่ทำเนี่ยทุกคนก็บอกทำความดีทั้งนั้นเยอะแยะเลยโยมไปสัมภาษณ์คนในสังคมเนี่ยเคยทำความดีไหมเขาจะบอกเขาทำความดีทั้งนั้นนะแต่เขายังเป็นปุถุชนอยู่นะเห็นนะมันดีไม่ถึงขั้นเนี่ยหรือดีคนละมุมคนละแบบถามว่าโยมมีความรู้ไหมเนี่ยถามทุกคนนั่งในศาลามีความรู้ไหมมีจบโทจบเอกจบตรีกันมาเยอะแยะเลยแต่เป็นความรู้ที่ผู้เจ้าบอกได้นิพพานนะไม่ได้ ใช่ไหมเหมือนกันเหมือนทำความดีโยมต้องมาทำความดีในแบบพระพุทธเจ้าสอนนะให้ทานทุกคนให้ทานเยอะแยะเลยแต่วางจิตละความตนีไหมถ้าวางจิตผิดไปไม่ถึงนิพพานเองถ้าวางจิตถูกได้แล้ววางจิตถูกโยมจะคิดเองเป็นไหมคิดไม่เป็นพอพระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ว่าให้ทานยังไงแล้วถึงหลุดพ้นได้ใช่ไหมพระองค์จึงบอกต้องให้ทานแบบนี้นะละความตนีเป็นมลทินนะมีจาข้านปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนนะอย่างนี้ไปได้ แง่มุมพวกนี้ต้องได้สดับงั้นถ้าโยมไม่ได้สดับหมดสิทธิ์คิดเองพระเจ้าบอกคิดไม่ออกหรอกนะที่ได้เริ่มต้นศึกษามาคำถามแรกที่โยมพยายามศึกษาเลยก็คือพระพุทธเจ้าเราท่านตรัสรู้อะไรก็ได้มาพบคำตอบว่าท่านตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่แล้วก็ได้อ่านเจอมากขึ้นไปกว่านั้นก็คือพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระองค์ไหนก็ตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่เหมือนกันเรื่องเดียวกันถูกต้องค่ะจึงมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราได้โอกาสเป็นมนุษย์แล้วควรจะรีบรู้เป็นอันดับแรกเลยค่ะพอพยายามศึกษาก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านเห็นมากกว่าเราการเกิดเรากว่าเราจะรู้ตัวว่าการยังเวียนเกิดมันเป็นทุกข์เราไม่มีทางรู้ได้มีท่านมาโปรดมาบอกแล้วการเหตุแห่งการเกิดทุกข์ความดับทุกข์เป็นอย่างนี้แล้วก็วิธีปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์คือมรรค8เป็นอย่างนี้พอพยายามศึกษาต่อก็จากที่พระอาจารย์จากที่ท่านฟังท่านพระอาจารย์สอนด้วยก็คือมรรคมีองค์8ถ้าย่อลงก็เหลือทานศีลสมาธิใช่ไหมคะถ้าย่อลงไปอีกก็เหลือทำสมถะกับวิปัสสนาที่อยากถามคือทำสมถะพอจะเข้าใจก็เพียรทำสมาธิเหมือนเมื่อกี้ก็มีโยมช่วยถามแต่ถ้าอยากจะเจริญวิปัสสนานะคะการเห็นการเกิดดับที่พระอาจารย์พร่ำสอนนะคะอยากให้ท่านพระอาจารย์เมตตาสอน
และอธิบายขึ้นไปอีกว่าพิจารณายังไงถึงจะเป็นการเพียรทำวิปัสสนานะคะให้คู่กันกับสมาธิอะค่ะ พระองค์ให้เข้าไปเห็นเข้าไปเฝ้าสังเกต เคยนั่งรู้ลมหายใจไหมล่ะจิตรู้ลมตลอดไหมไม่ตลอดหลุดไปคิดใช่ไหมขณะหลุดไปคิดเนี่ยนั่นเกิดแล้วใช่ไหมนั้นขณะที่คิดไม่ได้รู้ลมใช่ไหมแต่นั้นความคิดมีการเกิดปรากฏใช่ไหมพระศาสดาจะบอกขณะที่มีนันทิเนี่ยเธอเห็นสมุทัยละเกิดละเราเพลินกับความคิดไปสักพักหนึ่งเรารีบละกลับมาอยู่กับลมขณะที่เราละไปเราเห็นดับเรารู้ว่าความคิดดับนะกลับมาอยู่ที่ลมนี่เราเห็นแล้วความคิดมีสมุทัยกับนิโรธเกิดดับแค่นี้เป็นปัญญาละนั้นปัญญาหรือวิปัสสนาเนี่ยมันอยู่ติดตัวเราตลอดเวลาเลยนะก็เพียรทำซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆซ้ำๆอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะทุกเขอนัตตสัญญาเวลาเห็นทุกขังเนี่ยอนัตตสัญญาจะมั่นคงอนิจเจทุกขสัญญาถ้าเห็นอนิจจังเนี่ยทุกขังจะมั่นคงเห็นทุกขังอนัตตสัญญาจะมั่นคงย่อมเห็นการเปลี่ยนเรื่อยๆเรารู้แล้วว่าจิตถึงแม้เราจะให้อยู่กับที่สั่งมันขนาดไหนก็ตามมันจะเปลี่ยนพระศาสดาก็บัญญัติจิตเป็นอนิจจังจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วด้วยเราลองมาคอยดูมันจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ไม่เคยดูทันใช่ไหมนั่นน่ะมันเร็วมากนะ นี่คือสัจจะที่เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆจากการรู้ลมหายใจพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยจิตไปรู้อะไรพอมันไม่อยากรู้ลมละเราก็สังเกตดูสิถ้ามันไม่ไปจำได้หมายรู้ก็ไปปรุงแต่งไม่งั้นก็ไปสุขทุกข์เฉยๆนี่คืออีก3ธาตุที่มันจะวนไปรับรู้นะรวมลมหายใจก็เป็น4ธาตุ4ธาตุที่จิตไปรับรู้เนี่ยพระองค์เรียกว่าวิญญาณทิฏฐิทิฏฐิแปลว่าที่ตั้งวิญญาณนั่นเองขอโอกาสคำถามสุดท้ายค่ะจุดนี้ก็สงสัยมานานแล้วค่ะว่าเวทนาในขันธ์ห้าเป็นเวทนาตัวเดียวกันกับในสติปัฏฐาน4ที่ให้พิจารณาเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมใช่ตัวเดียวกันไหมคะก็เหมือนกันน่ะถ้าอย่างนั้นเข้าใจได้ไหมคะว่าการหมั่นทำสติปัฏฐาน4ยงเข้าใจถูกหรือผิดพระอาจารย์เมตตาอธิบายนะคะสติปัฏฐาน4ใช่การเอาธาตุรู้คือวิญญาณไปตามรู้ในรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์อย่างนั้นหรือเปล่าคะมาตามรู้ในลมหายใจและถ้าหลุดไปขันธ์อื่นๆให้รีบละแล้วกลับมารู้ลมรู้ลมให้มากกระทำให้มากเจริญให้มากกระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบปรารภสม่ำเสมอด้วยดีกับลมหายใจค่ะใช่ขณะอยู่กับลมปุ๊บเนี่ยเป็นการละภาวะตัณหาโดยตรงเลยความอยากในการสร้างภพเรารู้ว่ามันจะไปรู้เรื่องอื่นแต่เราไม่ให้มันไปนะขัดกิเลสเต็มที่เลยขัดตัณหานั่นเองความอยากตัณหาอะไรภาวะตัณหาในการสร้างภพนะเนี่ยขอบพระคุณค่ะขอเนี่ยต่อเนื่องจากคุณพูดนี้นะคะเรื่องของการรู้ลมอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิหรือการนอนนะคะก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะการรู้ลมเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี้ถูกต้องหรือเปล่าก็คือเวลาช่วงแรกมันก็เหมือนกับเป็นการสตาร์ทวิ่งอย่างนั้นนะคะพอเราเริ่มรู้ลมใจมันก็ตึกเหมือนกับว่าฉันเริ่มแล้วนะใช่ไหมคะแล้วก็ลมหายใจทั้งเข้าและออกค่อนข้างแรงนะคะไปสักระยะหนึ่งค่อนข้างจะแผ่วเบาแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังรู้ลม
นะคะตามเข้าออกอยู่ไปอีกสักระยะหนึ่งมันก็เหมือนกับไม่มีลมแต่หายใจนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรแต่ก็ยังมีลมหมายถึงว่าก็รู้ว่ามีลมเข้าออกแต่ค่อนข้างจะแผ่วเบามากแล้วก็สภาวะอย่างนี้ค่อนข้างอยู่แบบค่อนข้างนานแบบเมื่อกี้ก็พยายามฟังสิ่งที่อาจารย์พูดว่าเดี๋ยวมันก็มีอะไรแวบเข้ามาแต่อันนี้มันไม่ได้มีแล้วมันก็นิ่งๆเฉยๆแต่ว่ามีสตินะคะไม่ใช่เหวอหรือแบบว่าขาดสติไม่ใช่นะคะตรงนี้ค่ะแล้วไปต่อยังไงคะพอบางทีก็รู้สึกว่าอะไรพอปั๊บออกเลยค่ะออกจากสิ่งที่เรากำลังทำแล้วเรารู้สึกว่าโปร่งเบาสบายก็ไม่ทราบว่าคืออะไรค่ะเนี่ยคือความที่ไม่มีไหวพริบปฏิภาณซึ่งสมาธิแค่นี้ยังแบบเตี้ยมากๆเลยขนาดสมาธิที่สูงกว่านี้เป็นอีกไม่รู้กี่ระดับเนี่ยพระศาสดายังบอกว่ายังมีการเกิดดับอยู่แต่โยมก็บอกนิ่งเงียบไม่มีอะไรเพราะไม่เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีขาดการสังเกตพระองค์เปรียบเหมือนพ่อครัวที่ทำครัวให้กับพระราชามหาหมาดแล้วไม่สังเกตว่าพระราชากินอะไรมหาหมาดกินอะไรนะวันต่อไปทำอาหารไปก็ไม่ได้รับรางวัลจากพระราชานะเราต้องสังเกตจิตถึงแม้จะไปอยู่ในสมาธิขั้นใดก็ตามพระองค์ไล่ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายจตนะวิญญาณัญจายจตนะอากิญจัญญาจตนะพวกนี้ขันธ์ทั้ง5หรือขันธ์ทั้ง4ยังเกิดดับอยู่เลยนะดังนั้นเราจะมาบอกว่าไม่มีอะไรเกิดดับเป็นไปไม่ได้เพราะเราไม่เห็นเองนะเหมือนคนทั่วไปทุกวันนี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดดับเลยเพราะความที่เขาฟุ้งซ่านอยู่เนี่ยขณะที่จิตเคลื่อนไปเขาก็เคลื่อนไปพร้อมกันเขาไม่เห็นมีการเกิดดับเลยแล้วเขาไม่เคยเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวนะเขาก็เลยไม่มีวิธีในการวัดสอบว่าจิตเกิดดับยังไงนะแต่ทีนี้พอโยมมีเครื่องมือในการวัดสอบเราถึงจะเห็นโยมมีเครื่องมือในการทำจิตให้สงบแล้วแต่ไม่มีเครื่องมือในการเข้าไปสังเกตอริยสัจสี่นะมันก็เหมือนกับที่อาตมาอธิบายให้โยมคนนี้ฟังคือเหมือนกันขณะที่จิตเราอยู่กับลมหายใจที่ละเอียดแผ่วเบาแทบจะจับไม่ได้เนี่ยจิตยังคิดอยู่ตลอดแต่เราไม่เห็นเพราะความคิดน่ะเป็นอัตตาของเราเลยพอเคลื่อนไปปุ๊บแค่คิดว่าไม่คิดเลยนะดีจังเลยคิดแล้วมี1คำพูดในใจจึ๊กเดียวเนี่ยคิดแล้วนะดังนั้นมันจะยุบตลอดเวลาจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาแต่เราไม่รู้หรอกพระองค์จึงให้เข้าไปสังเกตลมต่อเหมือนเดิมอย่าไปเพลินกับความเบาละเอียดอะไรไม่ต้องสนใจดูขันจิตมันเปลี่ยนไหมจิตที่รู้ลมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนปุ๊บกลับมาเปลี่ยนปุ๊บเอากลับมาแค่นั้นเองนะแค่เนี้ยเห็นอริยสัจ4แล้วเข้าใจไหมเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะนั่นแหละแล้วทีนี้เวลานั่งทุกครั้งอ่ะก็ไม่ต้องทำอะไรละเฝ้าดูว่ามันเปลี่ยนป่ะนะพอมันเปลี่ยนแม้นิดเดียวนะบางๆนะเราก็ขยับมันมาก็เป็นที่มาของคำว่าไม่เข้าใจคำว่าดูลมรู้ลมเป็นยังไงรู้สึกไว้อย่าไปรู้อย่างอื่นจิตเป็นธาตุรู้เนี่ยนะถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณยมคิดจิ๊กนึงเนี่ยวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้ววิญญาณไม่ได้อยู่ที่ลมหายใจแล้วแต่ความที่วิญญาณเนี่ยเป็นธาตุมันละเอียดมากบางคนเลยคิดว่าผมคิดกับรู้ลมไปพร้อมๆกันได้เลยไม่พร้อมนี่หยาบมากเลยเนี่ยเห็นไหมเราก็เคยเป็นนะมันก็คิดไปพร้อมกับลมนะไหนว่าคิดดับลมเกิดอะไรยากตอนนั้นถ้ายังเป็นขนาดนี้นะยังไม่ต้องคิดอะไรมากรู้ลมไว้นะวันๆเนี่ยรู้ลมเข้าไว้ให้มากขึ้นให้มากขึ้นเรื่อยๆให้ต่อเนื่องนะ
แล้วพอไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มรู้ละนั่นคือเราต้องทำให้จิตอยู่กับลมเนี่ยนานพอที่เห็นว่าจิตมันเปลี่ยนละอย่างนี้เราถึงจะสังเกตเห็นชัดเข้าใจไหมขอโอกาสครับท่านอาจารย์ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยได้ยินเคยนึกใกล้ครวญว่าทำไมพระเจ้าเคยพูดว่าคือคนที่เมื่อกายแตกทำลายเนี่ยขึ้นไปอยู่ชั้นอรูปเนี่ยพอหมดจากอรูปเนี่ยต้องมาตกนรกคือดิ่งลงมาเลยครับไม่มีผ่านชั้นไหนมาก่อนก็ใกล้ครวญอยู่ตั้งนานก็เลยอยากจะเรียนปรึกษาท่านอาจารย์ว่าเห็นเหมือนกันไหมก็คือว่าเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งนะครับคือชั้นอรูปเนี่ยไม่มีพระเจ้าขึ้นไปเทศขึ้นไปสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยก็จะไม่รู้ธรรมะไม่รู้ธรรมะนี่อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าอายุยืนมากยาวมากก็จะมีมิจฉาทิฏฐิว่าโลกเที่ยงด้วยสองเหตุผลนี้พอจะเป็นไปได้ไหมครับว่าพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าใครที่แบบกายแตกทำลายแล้วขึ้นไปอยู่เป็นเทวดาชั้นอรูปเนี่ยพอหมดจากตรงนั้นแล้วเนี่ยจะลงมานรกกำเนิดเดชาหรือเปรตวิสัยทันทีใช่เพราะความรู้สึกว่าโลกเที่ยงเนี่ยมันเป็นมิจฉาทิฏฐิไงคนมีมิจฉาทิฏฐิคติสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดเดชาถ้างั้นก็พอที่จะรับฟังได้นะครับทีนี้เรื่องที่สองก็คือที่ท่านอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าการเวลาร่างกายแตกดับเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปจับพบใหม่เนี่ยมันมีการพัฒนาต่อได้ในช่วงเสี้ยวเวลานั้นใช่ผมก็มานั่งคิดว่าเคยฟังพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งก็คือพระสูตรที่พระเจ้าพูดไว้ว่าคลองแห่งการเรียกคลองแห่งการบัญญัติคลองแห่งการพูดจาหรือเรื่องที่ต้องเรียนรู้ได้ด้วยปัญญานั้นเนี่ยมีขึ้นได้เพราะการทำงานของวิญญาณกับนามรูปก็แปลว่าการจะเรียนรู้หรือปัญญาหรือจะเกิดเนี่ยต้องมีนามวิญญาณกับนามรูปใช่ช่วงระหว่างที่ยังไม่ได้ไปจับคือเหมือนว่าแตกทำลายปุ๊บเนี่ยยังไปจับอีกยังไม่ได้ไปจับพบใหม่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีการทำงานของวิญญาณกับนามรูปเนี่ยปัญญามันจะเกิดได้ยังไงนี่มีแล้วมีเหรอฮะเนี่ยสังขารเป็นตัวพาไปเพราะตัวที่พาไปเนี่ยคือตัณหาและตัวนี้คือสังขารเลยที่กำลังปรุงวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณสองขันธ์ทำงานกันแล้วปัญญาเลยเกิดได้ก็สอดคล้องกับพระสูตรนี้พอดีใช่และสัตว์เนี่ยเป็นผู้เดินมรรคสัตว์เนี่ยรู้ตลอดเนี่ยคนรู้จริงๆคือสัตว์นะคนที่เดินมรรคเนี่ยคือสัตว์รู้ตลอดนะงั้นผมสรุปว่าถ้าอย่างนี้ก็สามารถสรุปได้ระดับหนึ่งเลยล่ะครับว่าถึงแม้จะยังไม่ได้จับพบก็ตามเนี่ยก็ยังปัญญาเกิดได้ในช่วงระหว่างนั้นเพราะว่าการทำงานของวิญญาณกับนามรูปยังมีในที่นี้ก็คือวิญญาณกับสังขารใช่โอเคครับชัดเจนครับคุณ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 ครับชัดเจน